ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณกัมนังนิทธิตังอามะพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอตินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะตินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปตาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุ
เป็นอะไรที่ปริ้นเก่งแล้วก็มีรูปหนึ่งไปจดชื่อว่าใครเป็นเจ้าภาพเอาอะไรมาแล้วพิมพ์ชื่อแล้วก็ไปปริ้นให้เขาให้เกียรติเขาอุตส่าห์เอาอาหารมาติดตามนั่นต่างๆเราไม่ต้องเขียนว่าลงทานเราว่าเป็นขายแต่เราไม่เก็บเงินนะหลีกเลี่ยงลงทานเอาอะไรก็ได้นะเขาไม่ให้มีลงทานแล้วก็จัดโต๊ะทีมใครเป็นเจ้าภาพจำหน่ายแต่วันนี้ขาย0 บาทขาย0 บาทก็ได้ไม่ต้องใช้ลงทานขาย0 บาทแล้วก็ไอ้เรื่องลงทานแล้วก็อาหารพระมีเขามาจัดผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารกราบอัญเชิญเทวาอารักษ์เสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองลูกขเทวดาอาราธนามาเป็นเก้ามาเป็นประธานกราบสวัสดีนะครับคณะศรัทธาพ่อแม่ศรัทธาขณะนี้เสียงกระจรกระจายจากวัดโลกโมลีในภาคเช้ากำหนดการคือ6 โมงเจ้า6 นาฬิกามันจะได้มีการแสดงพระธรรมเทศนามหาเวสสันดรชาดกหรือว่าตั้งธรรมหลวงพ่อแม่ศรัทธาที่เดินทางเข้าสู่วัดโลกโมลีแล้วกล่าวกับผมในนามคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ดูแลในการจัดงานพิธีการเทศมหาชาติตั้งธรรมหลวงประเพณียี่เปง2564ณวัดโลกโมลีอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ณวันที่19 พฤศจิกายน 2564ในการที่1ทศพรพระธีรยุทธโตวัดโลกโมลีนะครับเมตตาจะได้ขึ้นธรรมะขณะนี้เวลา6:15 นาทีและวันนี้วัดโลกโมลีจะมีการทอดผ้ากฐินเป็นวันสุดท้ายของปี 2564พ่อแม่ศรัทธาทุกท่านนะครับเดินทางเข้าสู่วัดโลกโมลีแล้วกล่าวกับผมในนามคณะกรรมการศิษยานุศิษย์ขอนอบน้อมกราบอาราธอากาศเรียนเชิญชวนทุกท่านเข้าสู่ยังมณฑลพิธีบนวิหารหลวงได้นะครับเทศวันนี้ถือว่าเป็นมหากุศลจริงๆเป็นประเพณียี่เปงขึ้น15 ค่ำเดือนยี่หรือว่าเดือน12ทุกปีขอเทียนใส่สตวงสักเล่มนะครับเดี๋ยวท่านพระครูมาก็จะได้จีเตียนแห่งกรรมพ่อแม่ศรัทธาวันนี้ฟังคลื่นวัดฝ่ายหิน104.5 เนาะ104.5 นะครับวัดฝ่ายหินนะครับก็จะได้ถ่ายทอดเสียงไปคือพ่อแม่ศรัทธาที่อยู่ทางบ้านฟัง104.5 แล้วก็คลื่นอินเทอร์เน็ตวัดฝ่ายหิน YouTube วัดฝ่ายหินฟังนะครับพ่อแม่ศรัทธากราบเรียนเชิญพ่อแม่ศรัทธาพ่ออุ้ยพ่อหมอกแม่มอนเจ้าศรัทธามูลศรัทธาวันนี้การแสดงพระธรรมเทศนามีหลายกันนะครับมีถึงหมด13 กันหิมพานต์เริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ7 โมงถึง8 โมงพระสุรศักดิ์โสภณจิตโตวัดโลกโมลี8 นาฬิกาถึง9 โมงหิมพานต์พระสุทธิชาติอาจินนธรรมโมวัดโลกโมลี9 โมงถึง10 โมงวัดนประเวศพระใบดีกาลันยูวระปัญญาเมธีวัดสันปะเหียงนะครับเป็นพิธีสืบโหราชตานะครับอันนี้กำหนดการแจ้งไว้10 โมงถึง 11 โมงพักสักครู่นะครับเพราะฉะนั้นพระแม่ศรัทธาที่เดินทางมาแล้ววันนี้แผนการสืบโหราชตาประจำปีนักกษัตริย์ปีเกิดชั่วฉลูคานเทาะมะรงมะเสงมะเมียมะเมวอกลากาจอกุลนะครับในอารามวัดโลกโมลีวัดโลกโมลีเป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งประจำจังหวัดเชียงใหม่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือหรือวัดเดชเมืองของจังหวัดเชียงใหม่นะครับประเพณียี่เปงประเพณีตั้งธรรมหลวงแล้วก็ที่สำคัญวันนี้โอกาสมงคลอย่างวัดโลกโมลีก็จะมีการทอดผ้ากฐิน
นะครับก็แจ้งคือพ่อแม่ศรัทธาที่สดับรับฟังคลื่นพระพุทธศาสนา 104.50 เมกะเฮิรตซ์ก็ดีอยู่ทาง YouTube วัดฝ่ายหินก็ดีนะครับก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่ศรัทธาในภาคเจ้าขณะนี้เวลาประมาณ 6:20 โดยประมาณเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาที่เดินทางมาแล้วรถยนต์ต่างๆรถจัดจอดเรียบร้อยวันนี้เราจะร่วมกิจกรรมถวายผ้ากฐินตามกำหนดการที่เดี๋ยวจะได้แจ้งอีกครั้งหนึ่งเป็นลำดับสืบไปเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาการตั้งธรรมหลวงหรือว่าเทศมหาชาติประจำปีนักษัตริย์บูชาพุทธอาชาตาปีเกิดนะครับสำหรับวัดโลกโมลีตั้งแต่ฟื้นวัดโลกโมลี 2546 เป็นต้นมาก็บ่เคยละในการจัดตั้งธรรมหลวงตั้งแต่ 2544 พระเดชพระคุณหลวงพ่อมาฟื้นเอาวัดโลกโมลีแห่งนี้ขึ้นมาก็มีการจัดตั้งธรรมหลวงสืบสานประเพณียี่เป่งสืบสานประเพณีนะครับบูชาชะตาปีเกิดบูชาชะตาปีเกิดเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธามาแล้ววันนี้กันแรกทศพรนะครับเป็นกันที่1นะครับพระเวสสันดรหรือว่าเป็นพระชาติสุดท้ายที่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะมาตัดอนุตตรสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าได้เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรนะครับพระเวสสันดรได้ทำอตานะปารมี30ตัดคือทานะปารมีศีลปารมีเนคขมะปารมีอธิฐานะปารมีวิริยะปารมีเมตตาปารมีอุเบกขาปารมี30ตัดก่อนที่จะได้มาตัดอนุตตรสัมโพธิญาณปั้มเปงปารมีแล้วได้ตั้งจิตตั้งใจว่าจะได้มาตัดอนุตตรสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการเบื้องหน้านะครับเป็นจึงได้มาเกิดตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในพระชาติปัจจุบันนะครับเป็นพระสมณโคดมเป็นพระพุทธเจ้าที่พ่อแม่ศรัทธาได้มากราบได้มาบูชาเพราะฉะนั้นประเพณียี่เปงคือเป็นประเพณีสืบสานวัฒนธรรมฉบับล้ำนาคือการตั้งธรรมหลวงเพราะฉะนั้นพระสงฆ์ที่กราบราธนานิมนต์ในภาคเจ้าแต่ละส่วนถึงภาคบ่ายมีหลายวัดหลายวามหาราชโดยจะมาอาการมหาราชพระครูอดุลศิลกิจวัดธาตุคำลำดับในนี้ขออนุญาตแจ้งตามกำหนดการเวลาที่จะได้มีการแสดงพระธรรมเทศนามหาเวสสันดรชาดกนะครับตามกำหนดการที่เขียนไว้เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 โมงทศพรพระธีรยุทธธีรยุทโตสำนักวัดโลกโมลีเวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาหิมพานต์พระสุรศักดิ์โสภณจิตโตวัดโลกโมลี 8 นาฬิกาถึง 9 โมงทานกันพระสุทธิชาติสำนักวัดโลกโมลี 9 โมงถึง 10 โมงวรรณประเวศพระปริกาวรัญโยนะครับวัดสันปะเหียง 11 นาฬิกาถึงเที่ยงตามกำหนดการที่เขียนไว้ในนี้ก่อนนะครับชูโชคพระธิการรัตติพงศ์นะครับมหาคัมภีร์ระวังโสวัดบ้านมอน 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาจุลพลวัชรพลทิตายาโนวัดแสนเมืองมางห่วงควงนะครับ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกามหาปนพระครูประหลัดทีนวัดญาณสิทธิวาทีสำนักวัดโลกโมลี 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกากุมารบาลพระบริกาชานรงค์จันทสโรวัดทุ่งหมื่นน้อย 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกามัตสีมหาสกุลมหาวีโรท่านด็อกเตอร์วัดผ้าขาว 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาสักบาลพระสิทธวัฒน์นะครับวัดสันกำแพงหลวง 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกามหาราชท่านพระครูอดุลศิลกิจวัดธาตุคำ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาชักกษัตริย์พระประหลัดธันวาสิริรัตนเมธีวัดธาตุคำ 20 ถึง 21 นาฬิกานครการพระบริการพระบริกาสิริพงศ์นะครับวัดเทพประสิทธิ์ 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาอานิสงส์ทางประทีปท่านพระครูสิริเจติยานุกูลสำนักวัดโลกโมลีนะครับจะได้เมตตาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาตามลำดับขั้นสืบไปตอนนี้พ่อแม่ศรัทธามาแล้วเนอกันแรกพ่อแม่ศรัทธาเจิญขึ้นบนวิหารเนอขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระครูสิริเจติยานุกูลประธานสงฆ์
เอามาพ่อแม่ศรัทธาขึ้นมาบนวิหารเลยพ่อแม่ศรัทธาขึ้นบนวิหารเลยนะครับกันแรกมาละเนอจะได้แสดงพระธรรมเทศนาเป็นลำดับนี้ไปแม่ขาวที่อยู่ทางหลังศรัทธาที่อยู่ทางหลังขึ้นมาทางหน้านี้ก่อนจะได้มาจุดเทียนเชิญครับขึ้นมาทางหน้าก่อนมาช่วยกันจุดธูปจุดเทียนมาถึงหมดเลยครับผมมาถึงหมดเลยมาถึงหมดเลยนะครับอยู่ทางหลังมาเลยครับจะได้จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดเทียนเลยศรัทธาที่อยู่บ้านฟังคลื่นพระพุทธศาสนา 104.50 เมกะเฮิรตซ์เจอนะครับเข้าห้องพระมีห้องพระเข้าห้องพระอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยจะได้บูชากันเทศเอามานี้เลยครับเชิญครับจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยในด้านหน้าเรียนเชิญครับคุณแม่ใส่เสื้อสีแดงนะมาแปดไปช่วยกันนะครับบูชาแม่ขาวมาช่วยกันตั้งหน้าเลยครับช่วยกันแม่เชิญด้านหน้าเลยนะครับจุดเทียนบูชาจุดมาตึงหมู่เลยนะครับตึงหมู่เลยนะครับเชิญครับพ่อแม่ศรัทธาเชิญเด้อมาหลายๆคันหลายๆคนขึ้นไปตั้งหน้าเลยจะได้จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยบูชาพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการบูชาคุณพระพุทธปฏิมาประธานนามว่าพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถเจ้านะครับเพื่อเป็นมังกรเพื่อเป็นมงคลขึ้นไปเลยครับบูชาเหียกรรมจุดธูปเทียนแม่ศรัทธาขึ้นมาอยู่ตั้งร่มกับขึ้นมาบนวิหารได้แล้วเจอเลยครับมาถ้าโชคเจ้านี่เขาช่วยกันหลายๆท่านจุดเจ้าหน้าที่ดูไฟคือกรรมดูไฟคือกรรมว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นสำหรับพ่อแม่ศรัทธาที่อยู่ตั้งร่มเน้อเจ้าแม่ศรัทธาที่อยู่ตั้งร่มสุดท้ายที่อยู่ตั้งร่มเชิญครับพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนที่อยู่ตรงลุ่มขึ้นมาบนวิหารเชิญเลยช่วยกันเอาแตะกันเนอะแตะกันหลายๆท่านครับผมเอาเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยช่วยกันเอาแตะกันไปบัดนี้ได้จุดเทียนเล่มที่1บูชาพระธรรมแห่งพระพุทธเจ้าเทียนเล่มที่2บูชาพระวินัยคือข้อห้ามของสงฆ์ธูป3 ดอกบูชาพระบริสุทธิคุณพระปัญญาคุณพระมหากรุณาธิคุณใจดีคือพระพุทธใจบริสุทธิ์คือพระธรรมใจงามคือพระสงฆ์หลังจากนั้นมาที่ด้านหน้าธรรมาสน์หลวงจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์นาขันสาครใหญ่เอาช่วยกันทุกขั้นเลยนะครับเป็นกำลังของวัดโลกโมลีช่วยกันเอาแตะเอาไปเลยครับช่วยกันจุดเทียนเล่มใหญ่ก่อนจุดเทียนเล่มใหญ่ก่อนบูชาน้ำแห่งพระพุทธมนต์ในขันสาครตั้งอกตั้งใจนอบน้อมบูชาพระแก้วทั้ง3ประการคุณพระพุทธ56คุณพระธรรม38คุณพระสงฆ์14นอบน้อมยกเยินอัญเชิญมาเป็นเก้ามาเป็นประธานมงคล108ดีถีพิเศษณมณฑลพิธีกรรมอารามวัดโลกโมลีแห่งนี้บัดนี้สาธุชนทุกท่านช่วยกันจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็จุดเทียนทรงธรรมอาราธนาคุณแห่งพระแก้วทั้ง3ประการเป็นมังกรเป็นมงคลกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาแล้วก็ปีกไปนั่งที่เดิมตั้งใจนอบน้อมหลังจากนี้ไปเราจะได้บูชาคุณแห่งพระรัตนตรัยนอบน้อมกราบบารมีแห่งหลวงพ่อองค์พระพุทธปฏิมานามว่าพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถเอาทุกท่านพนมมือขึ้นศรัทธาที่อยู่บ้านตัวพนมมือขึ้นกราบอิมินาสังกาเลนะพุทธังอภิปูชยามา
อิมินาสังกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสังกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควันตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควันโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิลำดับนี้ไปพ่อแม่ศรัทธาตั้งใจสมาทานศีลศีลคือข้อห้ามน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเป็นมงคลชีวิตสืบไปมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามังตุติยัมปิมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามังตาติยัมปิมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาดานาเวร
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุลาเมรยมัญชปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาตัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุตติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุก่อนที่จะได้อาราธนาธรรมขอสปอนนะครับกันที่หนึ่งหลังนี้ไปเรียนเชิญคุณหนึ่งฤทัยปราศีวันนี้ตัวแทนแตนคณะศรัทธากรุงเทพมหานครประกอบฝากจตุปัจจัยมาร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญเทศมหาชาติเรียนเชิญมาจุดเทียนที่สตวงสืบชะตาด้านในเลยนะครับเรียนเชิญครับศรัทธาทุกท่านตั้งอกตั้งใจนะครับนบน้อมบุญกุศลในการฟังธรรมเทศมหาชาติณวัดโลกโมลีแห่งนี้สืบไปทุกท่านตั้งใจอยู่ที่บ้านก็ดีอยู่ในอารามวัดโลกโมลีก็ดีนะครับตั้งอกตั้งใจสืบโหราชะตาคนเกิดปีชวดเจ้าหน้าที่ลั่นกองณบัดนี้จุมนมเทวาฮับเทวบุตรเทวดาสืบไปสารภูสารภูองค์การสารนำมันสังการยกมือกามไว้กำดอกไม้กามวันตีปรางเมื่อนางพุทธดีลงมาเกิดแล้วฮับเอาปอนแก้วจากอินตาพรอันนินานเลยเลินแล้วก็มาสมแก่แก้วแก่แน่นางพุทธดีนำกาถามีบ่ขาดนำได้19 บาทอุดมมัดนี้ขอลูกศิลพระโคดมโตนาวิเศษขึ้นนั่งธรรมาสแก้วเตสนาธรรมอนุกรรมปิมังปะชังอาลาธนังกาโลมาขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพท่านอาจารย์พระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ประธานสงฆ์วัดโลกโมลีแห่งนี้ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมทุกคู่ทุกคนที่ได้มาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติของวัดโลกโมลีแห่งนี้และบัดเต้าแต่นั้นศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายที่ได้ฟังอยู่ทางบ้านผ่านสถานีวิทยุก็ดีผ่านทางออนไลน์ก็ดีวันนี้วัดโลกโมลีได้จัดกิจกรรมเทศมหาชาติซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดตลอดทุกปีบอกว่าแม้กระทั่งปีนี้ซึ่งเกิดสถานการณ์โควิดทางวัดเราก็ยังจัดอยู่เพราะว่าศรัทธาญาติโยมหลายผู้หลายคนถามกันมาว่ายังจะจัดกันอยู่ก็ยังทางวัดจะจัดอยู่ทางวัดก็บอกว่าจัดอยู่ก็เพื่อฉลองศรัทธาของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ทางวัดเราก็
ได้จัดให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันแม้กระทั่งอยู่ทางบ้านก็ยังได้ฟังกันอยู่ก็บัดนี้ก็อาตมาภาพอยากได้แสดงพระธรรมเทศนากันแรกซึ่งเป็นการทศพรก็ขอศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายจงตั้งใจสดับรับฟังธรรมเทศนาเป็นทำนองพื้นเมืองเป็นลำดับต่อไปเนอะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธเดวันนาลาวันนาเพติอิทังกัปเปลาวัตถุงอาโพเนสายานิโคลาทาเลเมวิหารันโตโปคาราสานอารัมภากาเทเสสัทธาวาโหนายโกภะคะวาอันว่าบัมพุทธเจ้าแห่งเฮาตนเป็นนายนำเอาหมู่อันนำสัตว์เข้าสู่อมตะมหาเนรปานเมื่อยังพระสามลีสามลานยังอาศัยยังเมืองเป็นลาวันทุลานจานธานีอันเป็นเตโคจรขามจะละเดินเป็นท่าบาทอันอาเลญะบทตั้งสี่เฮอเป็นไปในเนโคถ้าลามแล้วก็ปรากฏซึ่งกิริยาอันตกลงมาแห่งหาฝนโบคลวัตเป็นเหตุแก่หัญญาณพญาแล้วจึงเป่าปวัตเทศนามหาเวสสันดรจาดกอันนี้อันมีคาถาบาทตนว่าพุทธเดวัลลวนาเพเปนาปัตติเนตานะเหตุอันการบาพุทธเจ้าจักได้เทศนาผู้มีพระญาเปิงหูดังนี้เติมพระพุทธเจ้าแห่งเฮากันว่าตาตำลัดตาลัดภาสัทธาสัตสปัญโยเป็นคู่แก่โลกแล้วพระพันแผ่วก็ไปเทศนายังธรรมจักกรรมปาวันตันนาสูตรในป่าอินสิมปันตานเนเมขานทายาวันอันมีในเมืองพาลานนาสีออกวันซาแล้วก็เข้าไปสู่เมืองราชคหานครยังอยู่เสียงเลือดหนาวเจ้าก็การลุทานีก็ขออาราธนาพระสัทธามีหมู่ขีนาสวจาตอรหันตายิบหมื่นตนแวดล้อมเป็นปาริวารพระก่อเข้าไปสู่เมืองปาริวัตถุเพื่อสังฆะญาติพี่น้องโดยเหตุเจ้ากาลุทานีเทนวันนั้นในกาลนั้นแลในกาลนั้นเจ้าพญาเจ้าสากยักราชนครก็ปากันศีลาจุ่มนุมกันว่าเฮาจักได้หันเจ้าสิทธาตอันเป็นลูกหลานแห่งอันประเสริฐแห่งเฮาแล้วเขาก็พิจารณาหาที่อยู่อันสมควรกูที่สำลานแห่งพระพุทธเจ้าก็แขวดกฎหมายว่าส่วนอุทยานแห่งพญาตนปออันชื่อว่านิโคทัสกะควรถูกเนื้อเปิงใจว่าอันแล้วแลก็กวาดเพียวป่าดับป่าดามีเมื่อเธอคันธามาลาดอกไม้จักเป็นไปตอนรับไปพระพุทธเจ้า
จึงใจเด็กน้อยเจ้าเมืองประดับประดาด้วยเครื่องตั้งมวลเธอไปแล้วก็ใจกุมารละกุมาลีหนุ่มน้อยมีหมู่อรหันตาประดับประดาจื่นจ้อยดีงามเฮือไปตอนฮับพระพุทธเจ้าท่านเด็กน้อยลูกเจ้าเมืองส่วนตัวเต้าพญาตังลายไปเมื่อไปลูนปูจาด้วยขันธมาลาดอกไม้แล้วนำพระพุทธเจ้าเข้าสู่นิโคตารามวันนั้นแลพระพุทธเจ้าอันมีหมู่อรหันตาแวดล้อมเป็นพระเลวานก็นั่งเหนืออาสนะเต้าพญาหากปูไว้ในนิโคตารามตีนั่นแลเต้าพญาสากัญญาลาดมีมานะกระดังแข็งโดยเชื้อจาดมหาสมันตลาดก็ลงมาจากันว่าเจ้าสิทธาตุนี้นาหนุ่มน้อยทานเป็นหลานน้อยแห่งเฮาจึงจากับพุทธิพุทธาลูกเจ้าว่าสู่เจ้าจงไว้พระพุทธเจ้าเติดนาส่วนตูคาจักนั่งอยู่ปลายหลังว่าอันแล้วเขาก็ไว้บ่ไว้พระพุทธเจ้าอยู่วันนั้นแลพระพุทธเจ้าก็เล็งดูอาชนะใส่ใจแห่งเต้าพญาทั้งหลายจึงลำเปิงในใจว่าญาติพี่น้องบ่ไว้กูควรตถาคตเฮญาติทั้งหลายไว้ควรจะแลว่าอันแล้วตนแก้วก็เขาจะตุตญาณอันเป็นเหตุแห่งอภิญญาณแล้วก็ออกจากญาณสยองขึ้นสู่ปืนฟ้าประตูอากาศเลี้ยวลาดพายลงยังโพงอันติดแปดพระบาทตังกูตกลงสู่หัวเต้าพญาทั้งหลายแล้วก็พายสำแรงอาจาริยะอันเป็นล้ำนำไฟอันไปกู้กันไปเมื่อปลายพระพุทธเจ้ากะตำในเมืองสาวัตถีไกลต้นไม้ม่วงชื่อว่าคันดามาลูกคะวันนั้นแลในกาลนั้นพญาสีสุโธธนะตนปอเล็งหันอันอัศจรรย์อันนั้นจึงกล่าวว่าข้าแห่งเจ้ากูในเมื่อแม่นมเจ้าอุ้มจูไปปอจักเฮไวปาตาเจ้าฤาษีตนชื่อว่ากัปปิละในวันเจ้ากูเกิดพ่อก็หันพระบาทตังกูกับขึ้นขี่อยู่เหนือหัวเจ้าฤาษีพ่อก็ไว้พระบาทเจ้ากูดีนหนึ่งแล้วกิริยาอันพ่อไว้เจ้าแก้วเป็นปัทมวันทานในวันภูเขาพ่อก็เอาเจ้าไปนอนอยู่เหนืออาสนะอันมีสีสวัสดีไตห่มไม้จมพูเสียงวันคำห่มไม้อันนั้นก็บ่พัดแผ่นนีไปไหนพ่ออันเนี่ยสัจจันใจเหลือขนาดพ่อจึงไว้พระบาทเจ้ากูเป็นตาติญะวันตาตวนสามเมื่อปัญญาสีสุโธธนะไว้ปาตะแห่งพระพุทธเจ้าโตนวิลาศเต้าปัญญาสากัญญาลาภทั้งหลายก็บ่สมรรถะทาอยู่ใดจึงไว้พระพุทธเจ้าเสียงจุดตนพระทศพลยังญาติพี่น้องท่องแถวเลือดอันเดียวมาจุ่มนุมกันในนิโคทารามบ่อน้อยอันเป็นยอดสุดจอมซ้อยญาติตั้งมวลส่วนว่าบริษัทม้วนหมู่อันมาอยู่ที่นั้นก็ตั้งใจอยู่ในอารมณ์อันเดียวกันเพื่อจักฟังธรรมวันนั้นแลในกาลนั้นฝนฝนจนละเมตาไหลหลังทางทมตกลงมาซะสู่เป็นฝนโบกละพัดอยู่บุญอัศจรรย์น้ำฝนนั้นมีวันณะอันแดงเหมือนดังน้ำคังมีเสียงอันร้องคังแล้วไหลก็ไหลลงมาภายใต้แผ่นดินคนต่างหลายฝูงได้บ่มีใจใครจุ่มใครลำดำดังนั้นมาตาว่าต่อมน้ำนิ่งก็บ่ตั้งอยู่ในตนเหมือน
หันอัศจรรย์นานั้นเกิดอันเป็นเงิดมากนักหนาภิกขุทั้งหลายก็บังเกิดยังคำจาดในธรรมสภาขาสาลาวาสันนีดุลาอาวุโสหาฝนโบคลพัดตกลงมาในที่จุมนุมญาติกาแห่งพระพุทธเจ้าก็โดยอานุภาวะแห่งบุญพระพุทธเจ้านั่นแลควรเงิดอัศจรรย์ใจนักแลตีนั้นพระพุทธเจ้าได้ยินคำจ่าเจ้าภิกขุทั้งหลายโดยทิพโสตวิญญาณแห่งตนมักป่งลงยังหาฝนแก้วคือธรรมเทศนาถ้าจริงลีลาขาดออกจากขาขันธกุดีภาคลงมาด้วยพุทธลีลาองอาจเหมือนไก่สอนลาดออกจากกุหานั่งเหนืออาสนางามองอาจแล้วจึงประกาศถามภิกขุทั้งหลายว่าภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายมาประชุมจุมนุมกันด้วยคาถาอันใดไปตันดันแล้วบละมวลปัตถาคตะมาจวนท่านทั้งหลายนอนั้นจะเมื่อนั้นเจ้าภิกขุทั้งหลายจึงขานว่าข้าแด่พระพุทธเจ้าข้าทั้งหลายมาจุมนุมกันโดยคำจาเรื่องนี้แล้วพระตนแก้วสัพพัญโญก็กล่าวว่าดุลาภิกขุทั้งหลายหาฝนโบกลพัดตกลงมาในที่จุมนุมญาติกาแห่งปัตถาคตะในชาติเดียวนี้บ่มีเลยแม้ในชาติก่อนหาฝนโบกลพัดก็ตกลงในที่จุมนุมแห่งญาติพี่น้องแห่งพระตถาคตปางเมื่อพญาเวสสันตละนั่นแลพระพุทธเจ้ากล่าวเท่านั้นตนแก้วก็เฮอโอกาสอาราธนาขอภิกขุทั้งหลายจึงยออัญจุลีไว้ว่าพันเตข้าแต่พระพุทธเจ้าหาฝนโบกลพัดตกลงมาในที่จุมนุมแห่งญาติกาแห่งเจ้ากูบ่หอนปากฏแก่ผู้ข้าทั้งหลายขอเจ้ากูจุงภายโปรดเทศนาให้แจ้งจาแสสัตโตโสตผู้ข้าทั้งหลายแด่เตอที่นั้นพระพุทธเจ้าจึงนำเอามายังมหาเวสสันตละจาดกธรรมเทศนาว่าอธิเตภิกขเวเสเวรานเทเชตนานาคเรเสเวมหาลาจานามะธรรมเนราชังกาเลสิดังนี้เป็นตนว่าภิกขุดุลาภิกขุทั้งหลายในอดีตการล่วงเข้ามาเสียงแล้วจีลการยังมีพญาตนหนึ่งชื่อว่าเสเวมหาลาชเสวยลาชกาเมืองโดยชอบธรรม10 ประการในเมืองเจตุตลนครอันมีในคงเขตเมืองศรีวิลาศพญาตนนั้นหากได้ลูกชายคนหนึ่งว่าสันใจราชกุมารเมื่อถึงการควรลาจาพิเศษเต้าบรมเอกปิตาก็นำเอายังลาจธิดาลูกสาวพญามันตลาดตนชื่อว่าพุทธเดชแล้วก็เวนคืนราชสมบัติตั้งมวลแก่สันใจญากุมารต่างยังพุทธเดชเป็นอัครมเหสีแห่งสันใจลาดวันนั้นแลตีนี้จักจะยังบุญสมปานแห่งนางพุทธดีผู้มีพญาเปิงหูสันนิเตในเมื่อพุทธเจ้าตนชื่อว่าวิปัสสีเกิดมาสั่งสอนสัตว์ในโลกได้เก่า11 กัปก่อนนับแต่พัตตกัปนี้คืนเมื่อหลังยังมีพญาตนหนึ่งชื่อว่าพุทธมาติลาชอันเป็นปิตาติลาชแห่งเจ้าวิปัสสีเสวยราชการบ้านเมืองชื่อพันธมิตรนครในเมื่อพระเจ้าวิปัสสีอาศัยบรรดุมาตินครเป็นโคจรคามสำราญด้วยอริยบททั้งสี่ในที่ป่าเจอมิขทายาวาน
อันเป็นที่เฮออภัยแก่เนื้อทั้งหลายดังอันยามนั้นมีพญาตนหนึ่งก็ใจมาดอกยังดอกไม้ควรค่าได้แสนกามมากับแก่นจันแดงแก่ลูกสาวพญาพันธุมาติผู้นี้แล้วเฮอดอกไม้คำแก่นางผู้น้องสองพี่น้องจึงจากันว่าสันนี้เฮาตั้งสองบอกควรบริโภคบรรณาการอันนี้นาควรเอาไปปูชาพระพุทธเจ้าก็บอกแก่พญาตนก็พญาเจ้าก็ว่าดีราชาธิราชตนปีก็บอกโอดก็บดแก่นจันแดงเฮออ่อนสุขุมารแล้วเจือจานด้วยสุขันโธกาแก้วส่วนราชธิดาผู้น้องเนาก็เฮอจังคำผู้ฉลาดแต่งแปลงดอกไม้คำแล้วนางทั้งสองก็นำไปถวายพระพุทธเจ้านางผู้พี่ก็ปูชาพระพุทธเจ้าด้วยขันธะจวนจานเหลือแก่นนั้นแล้วก็ลาไทยยังขันธะกุดีลอดจำลาแล้วจึงตั้งคำปาวาลนาว่าเตจ้าบุญอันนี้ผู้ข้าได้เฮอขันธะจวนจันเป็นตาลขอได้เป็นแม่พระเจ้าในตถาคตการปลายนานี้เตอส่วนราชธิดาผู้น้องผู้จาพระพุทธเจ้าโดยดอกไม้คำอันเป็นเครื่องประดับอกแล้วก็โยกคำปานิทานปาวลนาว่าโดยเตชุกุศลอันปู่กาได้เฮอดอกไม้คำนี้เป็นตาดข้าเกิดมาในภาวะชาติกำเนิดอันใดตาบเต้าเท้าเถิงอรหันตาเกิดมาเป็นคนขอเครื่องประดับอันเป็นลายลักษณ์ยักษ์งามอันนี้อย่าได้ผัดภาคจากตัวข้าสักจาตุจุงมีเตตินั้นภาวิปัสสีเจ้าจุงมีอนุโมทนาว่ามโนปานิธานาปาทนามักในใจมีโดยประการสันใดก็ขอเฮอสมฤทธิเตอว่าวันนั้นแลตังนางทองไทยนางใดกะทำบุญเฮือดานบ่ได้ขาดกันจุขาดแล้วก็ได้ไปเกิดในปราสาทวิมานคำอันมีในสวรรค์เทวโลกนางผู้ปีได้ตวนเตียวไปมาในวัฏสงสารหลายกำเนิดแล้วก็ได้บังเกิดเป็นนางสีมหามายาแม่แห่งนางมัตถาคตะในกาลบัดนี้แล้วพ้นนางราชธิดาผู้น้องได้ตวนเตียวไปมาในวัฏสงสารหลายกำเนิดเมื่อพระพุทธเจ้ากัสสปะเกิดมาก็ได้นำเอาไปเกิดกำเนิดเป็นทิราชธิดาแห่งพญากิงกิสลาชกอมองค์มีโอข้างามวิลาศประกอบโดยลายลักษณ์ยักษ์อันงามเหมือนประดับโดยคำเหตุดังอันญาติพี่น้องจึงเบิกบายละวายสีใส่ชื่อว่านางโอชราชธากุราชกุมาเลเมื่อนางขึ้นใหญ่ได้16 ขวบเข้าวสาได้ฟังพัตตานุโมทนาซึ่งธรรมเทศนาปฏิแห่งพระเจ้ากัสสปะก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลส่วนพ่อปัญญาก็ได้ถึงโสดาปัตติผลในเมื่อนางราชธิดาได้ถึงอรหันตาแล้วนางแก้วก็ได้ออกบวชลวดนิพพานไปวันนั้นแลพญากิ่งเกษลาก็ได้ลูกสาว7 คนฝูงอื่นผู้หนึ่งชื่อว่านางสมณีผู้หนึ่งชื่อว่านางสมณะโคตานางผู้หนึ่งชื่อว่าภิกขุณีนางผู้หนึ่งชื่อว่านางภิกขุณีทาสิกาผู้หนึ่งชื่อนางธรรมาผู้หนึ่งชื่อนางสุธรรมาแห่งผู้หนึ่งชื่อนางสังฆทาสีนางทั้งหลายฝูงนั้นนาเมื่อเกิดมาพบศาสดาในพระพุทธเจ้าเฮานี้ก็มีเจอดังนี้นางสมณีก็เป็นนางเขมา
นางโสมนาโคตาเป็นนางอุปนาวันนานางภิกขุณีมาเป็นนางปัตตจลานางภิกขุตาสีก็มาเป็นนางปัญญาบดีโคตมีนางธรรมาเป็นนางธรรมทินานางสุธรรมาเป็นนางสีมหามายานางสังฆทาสีเป็นนางวิสาขาทวนแล้วล้ำนางหูทั้งลายฝูงนั่นนางพุทธดีคือนางสุธรรมาก็ได้กระทำบุญทั้งหลายหมายมีต้นว่าเหือดานรักษาศีลเมื่อลูกเกิดมามีลูกโสมอันงามมีต้นเหมือนดังอันไหลไทยทาลาจวนจันดอกไม้โดยอานิสงส์อันนางได้เหือขันธะจวนจานได้ปูจายังพระวิปัสสีพระพุทธเจ้าวันนั้นแลจึงได้ชื่อว่านางพุทธดีนางตวนเตียวไปมาในวัฏสงสารใจก็ได้ไปเกิดในสวรรค์เทวโลกอันเป็นอาคามเหสีแห่งพญาอินทร์เจ้าฟ้าก็มีแลในเมื่อบุพนิมิตตั้ง5 ประการมีประธานผ้าเสื้อมนมองเกิดมาเกิดเหตุก่อนเหตุอันจักผ่อนเสียอายุแห่งนางเมื่อนั้นพญาอินทร์ตนมีอำนาจหูแจงเหตุราชเทวีจิงเอานางพุทธดีไปสู่สวนอุทยานกับด้วยปริวารอันมากยังมีนางแก้วลาดพุทธดีเฮือนอนเหนือที่อันมีศีลสวัสดีบ่ได้ตนอินก็นั่งอยู่ไกลแห่งนางจึงกล่าวว่านาดูราพุทธดีปีจักเฮอพรดี10 ประการจุงเอาพรฝูงนั้นจากสำนักกุปีเตอว่าอันแล้วตนแก้วก็เฮอพร10 ประการจึงกล่าวเป็นคาถาอันมีนามาในมหาเวสสันตลกตะมีตนว่าพุทธดีวันนาวันนาเพวลสุปัฏฐาเวราปัฏภาจารุปุพังหิยังตุมหังมโนโสปิยังดังนี้ดุลาภิสดีผู้มีเนื้อตนอันประเสริฐประกอบโดยองค์ะลำเลิศเปิงใจน้อยลาไตลุ่มฟ้าเหนือนาแผ่นดินเจ้าจึงถือพร10 ประการนี้เตอะคาถาอันนี้พญาอินทร์จะกับด้วยนางพุทธราชดีในเมืองฟ้าเหตุดังอันมหาเวสสันตละธรรมเทศนาอันนี้ชื่อว่าตั้งอยู่ในเทวโลกนางพุทธดีหูภาวะอันตนจักตายจึงกล่าวตาถาว่าที่2ว่าเทวราชนามโนตุยหังสัตถุกิ่งปาปาดปะกัตตังมายังดังนี้เป็นต้นว่าภูขามหาราชเจ้ากิริยาอันไว้แห่งคาจุงมีแก่มหาราชเตอะปาปกรรมอันใดอันคาได้กระทำไปบ่จอบหอละไทยแห่งเจ้าจึงกำจัดเหือคาเจียนจาภาคโลกเทวดาเหมือนดังลมอันเพิกพัดต้นไม้อันได้เกิดเหนือนาพัดสุธาอันฮือเต้าไปนั่นจาพญาอินเต้าลู่ทาวะอันนางบ่ได้ประมาทบ่ลู่ขาดจากเมืองสวรรค์จากเตือนสตินางดังอันก็กล่าวคาถาอันที่2ว่านาเจวะเตกตังปาปนาเมตวะเมสิตาปิญาดังนี้เป็นเก้าพัทเทดุลานางราชพุทธดีกรรมอันใดบ่จอบหรไตรกุปีก็บ่มีสักอันกิริยาอันเฮาจักได้พัดภาคจากนี้การก็จักมีแต่แลนางจุงเอาพรบ่วอน10 ประการแต่สำนักแห่งกุปีอันบอกแจ้งทีแก่เจ้าชั่วอันนี้เตอนางราชพุทธดีได้ยินคำอินตาที่ลาดก็หูภาวะอันตนจักได้เตียงแต่บ่สงสัย
นางก่อนเล็งแลไปเหนือนาไตลุมฟ้าจมปูตะวีบเมืองโพนก็หันเวนยสัตว์ปราสาทมนเตียนเวพญาสีวิลาศดูองค์อาจควรแก่ตนก็จักปาวลนาอันเป็นอาคัลละมเหสีแห่งพญาสีวิลาศจะอนุวาทคาถาว่าวาจาว่ารันเจเมอาโทสกะสัพพพุตานามิสลาดังนี้เป็นต้นข้าแต่พระมหาราชเจ้าผู้เป็นใหญ่แก่เทวโลกทั้งสองพญาลาชเธอพรแก่ข้าดังอ่านสีสวัสดีจุงมีแก่พญาเจ้าเตอะขันข้าตายจากภาคพระเจ้าไปอยู่ขอเฮอได้ไปเกิดในตระกูลอันล้ำเลิศคือตระกูลพญามันตลาดมีลูกโฉมองค์อาจ16 ขวบเข้าวสาขอเฮอได้เกิดมาเป็นอาคัลละมเหสีล้ำเลิศแห่งพญาสีวิลาศในปราสาทลาดมนเทียนเกิดมาเป็นคนขอเฮอมีตาและคิ้วอันเขียวงองามดุจดังตาลูกเนื้อขอเฮอข้ามีชื่อว่าพุทธดีอันหนึ่งขอเฮอมีลูกใจตนประเสริฐอันควรเลิศในต่างตานเป็นผู้ดีผู้เข้าไปสู่แห่งญาจกวันในพกขอตานเป็นที่จุมนุมปู่จาเต้าพัญญาและเลือจาปากดสงยศมากนักเหนือหนังนาแผ่นดินประการหนึ่งเมื่อข้าทรงคำพระลูกข้าขอตั้มกลางต้องแห่งข้าเฮอขออย่าเฮอได้สวดพ้นประมาณเหมือนดังขาดคาธนูอันจังผู้ฉลาดหักเหล่าเฮอกลมเกียงอันงามอันหนึ่งฐานานมแห่งข้าขออย่าเฮอยานลงพ้นแผ่นอันนี้เฮอขอเฮอผมข้าดำบริสุทธิ์เป็นมันงามดุจดังสีปีกแมงตับคำอันหนึ่งขอเฮอคามีสีเนื้อเกียงอ่อนสุกุมารเป็นประดุจดังสีคำงามผ่องแผ้วบ่มีเศร้ามนมองอันหนึ่งคนมีโตดยตุติกรรมอันตังลาดยาตันตะเห็นคาขออย่าเฮอคาใดพ้นจากพญาอันตรายอันปอนบ่วอนตั้ง10 ประการฝูงนี้จุงมีคาแดเตอพญาอินเจ้าฟ้าจึงกล่าวว่าเยเตตัสสะวลาทินนาเยมายังสัพปังคาโสภนาดังนี้เป็นต้นว่าดูลาราชพุทธเดชตนทรงลักษณะงามล้วนแล้วงานผูกทวนจุปประการพร10 บวร10 ประการฝูงนั้นอันนางปรารถนาเอาดังอันปูปี้จักหือปอนฝูงนั้นแก่มึงนางจักได้ปอน10 ประการในมนุษย์โลกเมืองคนจะแลว่าอันนั้นแลตามัทังประกาศเสโตสัทธาอาหะอิทังวัตตาเนมะขวาเตวลาจุปาปฏิพุทธติญาว่าลังทันตัวอนุโมทิตวาทวาสานุติดังนี้เป็นต้นเอขเวดูลาภิกขุทั้งหลายอันว่าพญาอินสุรินเจ้าฟ้าได้ชื่อว่ามันทวานด้วยบุพโวหารตนเป็นผัวนางสุจดางามสะอาดได้เฮออาวาสเป็นตาลคันว่าเฮอปอน10 ประการแก่นางพุทธดีเลิศแล้วตนแก้วก็ชื่นชมยินดีอยู่ในเวในยสนปราสาทอันงามวิลาศแห่งตนก็มีวันนั้นแลตัสสะวลกฐานนิติตังกิญาอันกล่าวในต้นสะปอนอันประดับด้วยคาถาว่าใด10 เขาคาถาก็บังคมสมเลสาเดชสาธุสาธุสาธุอ
พ่อแม่ศรัทธากันทศพรคนเกิดปีชวดปีแรกบรมวลเรียบร้อยพระธีรยุทธโตสำนักวัดโลกโมลีเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ท่านใดที่เกิดปีชวดอยู่ต่างหลังขึ้นมาได้เลยนะครับมาช่วยกันประเคนกันเทศแล้วก็ขอเรียนเชิญตัวแทนของคณะจากกรุงเทพคุณหนึ่งฤทัยปราศีได้มาประเคนกันเทศเรียนเชิญครับท่านใดจะให้หอมกันกันที่ทศพรนะครับเชิญได้จะมาแกนกันเทศนี่เลยครับพ่อแม่ศรัทธาที่อยู่ทางบ้านตัวเองพ่อแม่ศรัทธาที่บูชากันเทศกันธรรมกันที่ทศพรขึ้นมานะครับปีหนูคนเกิดปีหนูกันแรกบรมวลเรียบร้อยศรัทธาที่อยู่ทางบ้านก็เชิญได้นะครับมาบูชากันธรรมกันเทศกันที่ทศพรคนเกิดปีหนูเอาคนเกิดปีหนูมีเห็นก็ขออนุโมทนาแม่มณีวิไลตัววิไลนี่นะครับของแม่มณีวิไลนะครับด้านขนมไทยที่ล้ำที่สุดในโลกประเคนเลยครับพระเหลืองนั้นยกขึ้นประเคนบูชากันเทศกันธรรมศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านตัวตั้งอกตั้งใจบัดนี้บูชากันเทศกันธรรมเรียบร้อยจะได้นบน้อมหยาดน้ำไหมตาลสืบไปกราบนิมนต์ครับศรัทธาญาติโยมตั้งใจรับพรเนอยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิทังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโนปรณารโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังหนตุเดระอาจในวันนี้ไม่มีศรัทธาญาติโยมวัดโลกโมลีผู้คนบัดนี้ได้มาฟังพระธรรมเทศนามหาจาสันนรเวชจาดกการบัดนี้กันผูกทวนที่ทศพรก็ได้เสร็จบรมวลเรียบร้อยอาตมาภาพก็ขอพระราบุญกุศลท่านทั้งหลายที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาขอไปจุไปจอดไปหลอดไปถึงยังศรัทธาญาติโยมเมื่อได้อยู่ดีมีสุขปราศจากโรคพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามรับเมื่อได้เงินหมื่นตื่นเมื่อได้เงินแสนหักมังแม่นคิดสิ่งประการใดของสมดังกรรมมุ่งมาดดังกรรมปรารถนามีจตุรพิตรพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวันนาสุขาภลาปฏิภาณนนาสารคุณสารสมบัติชุนใหญ่จุประการนั้นจูงจังมีจังยัดสิทธิทานังลาพังสุตีปะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังอุติจยะสวาสตวาสาจาอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวัสปีติโยวิวัจจันตุสัพพโลโควินาสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุวันตามีพันเตสัมปังอาปาลาทางกามันถ้ามีพันเตไม่ยากาตังปุญญังไม่หังสาสาธุอนุโมตามิจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุเอากันแรกทศพรคนเกิดปีหนูบรมวลเรียบร้อยต่อไปคนเกิดปีชวดนะครับหิมพานต์ก็จะลำดาไปเลยนะครับช่วงนี้โอกาสเวลาในภาคเจ้าเวลาเขาก็ล่วงเลยขอรถยนต์ที่จอดข้างวิหารหลวงฝั่งด้านนี้นะติดวิหารย้ายรถเลยนะครับย้ายรถเลยขอรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างวิหารนะครับย้ายรถลำดับไปนี้ไปหิมพานต์พระสุรศักดิ์โสภณจิตโตสำนักวัดโรกโมลีจะเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาเดี๋ยวจะได้เล่าเรื่องพระเวสสันดรเพื่อศรัทธาฟังเห็นนะครับเป็นช่วงไปเจ้าหน้าที่เปลี่ยนเทียนซองทำตัวนะครับในโอกาสวันนี้พ่อแม่ศรัทธาที่นานแล้วเป็นการซื้อโหราชะตาประจำปีนักกษัตริย์ปีแทกผ่านไปชวดนะครับแล้วก็ตอนนี้ปีฉลูคือปีงัวคนที่เกิดปีนักกษัตริย์ปีที่2อยู่ทางนอกเข้ามาทางในของชะตาเลยคนไหนเกิดปีงัวชวดฉลูนะครับ
เข้ามาในซุ้มชะตาได้สำหรับพ่อแม่ศรัทธาเรียนเจอเนอร์อยู่ทางบ้านฟังขึ้น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ในเครือข่ายนะครับที่เกาะสัญญาณ 104.50 ก็ดีนะครับ96ถ้าเกาะสัญญาณก็ฟังได้แล้วก็ท่านที่ฟังทาง YouTube อินเทอร์เน็ตฝ่ายวัดฝ่ายหินนะครับกดเข้าไปพอได้ถ่ายทอดไปทั่วโลกตะกี้ก็มีคณะศรัทธาไลน์มาจะปุ้นอยู่อเมริกาว่าวันนี้ฟังธรรมวัดโลกมลีขอทำบุญฝากทำบุญตัวนะครับก็วันนี้ก็ได้ปูจาตุงชะตาปีเกิดแล้วก็คณะศรัทธาจากกรุงเทพฟังขึ้นมีหลายท่านหลายสำนักคนฟังอยู่ตอนนี้มีเรือนอย่างก็มีหลายท่านนะครับอยู่กรุงเทพนะครับปีเกิดเพื่อนมาได้มาช่วงนี้มีโรคภัยโควิดมาได้มาเพื่อกับฝากทำบุญมาเรือนแม่อุมาเทวีอยู่กรุงเทพนะครับคุณเจี๊ยบนี่ชื่อเปิ้นชื่อเล่นๆเปิ้นอนุโมทนาในบุญและกุศลในภาคเจ้าฝากทำบุญมาแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อกับฝากทำบุญมาบูชาตุงชะตาคือถึงมด12ตุงชะตากับบูชาเดียวเจ้าหน้าที่จะได้แขวนในคงชะตาเป็นการซื้อโหราชะตาไปตัวตอนนี้พระคุณเจ้ามาแล้วก้าวกับผมในนามคณะกรรมการขออาราธนานิมนต์ขึ้นสู่ธรรมะแก้วครับตอนนี้ท่านพระครูสิริเจติยานุกูลท่านก็มาแล้วเดี๋ยวจะได้จุดเตียนส่องธรรมนะครับศรัทธาที่คนที่เกิดปีชวดแล้วฉลูวัวเข้ามาในซุ้มชะตาได้เลยพ่อแม่ศรัทธาโคดขึ้นมานักหน่อยก็ได้ครับโคดขึ้นมาตั้งหลังโคดขึ้นมาตั้งหน้าโคดขึ้นมานะครับจะได้ฟังธรรมจะได้ถ่ายทอดเพื่อนถ่ายทอดวิทยุบันทึกภาพก็จะได้งามไปเป็นลำดับตอนนี้ได้เวลาแล้วก้าวกับผมในนามเจ้าหน้าที่พนักงานพิธีกรก็จะขอนอบน้อมกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระครูสิริเจติยานุกูลผู้ช่วยเจ้าว่าพระอารามหลวงวัดพระบรมธาตุเด้าดอยสุเทพราชวรวิหารเลขานุการรองเจ้าคณะภาค7จะได้เมตตาเป็นประธานจุดเทียนทรงธรรมนะครับแตนพ่อศรัทธาแม่ศรัทธาขอนอบน้อมกราบอาราธนานิมนต์ครับผมศรัทธานอบน้อมธรรมแห่งพระพุทธเจ้าอาทิกัลยานางงามในเบื้องต้นคือศีลมัชเชกัลยานางงามในท่ามกลางก็คือสมาธิปริโยสานกัลยานางงามในที่สุดคือปัญญาตั้งอกตั้งใจตั้งโสตาปัสสาคือตั้งใจอาราธนานบคุณแห่งคุณแห่งพระพุทธเจ้าหนึ่งคุณแห่งพระธรรมเจ้าหนึ่งคุณแห่งพระสังฆเจ้าหนึ่งคุณแห่งเทวาอารักษ์ตอนนี้ท่านพระครูได้จุดเตียนส่องธรรมก้าวกับผมก็ขอนบน้อมอาราธนาเทวดาเทพบุตรเทวดาเจ้าอันรักษานพบุรีเจียงใหม่เสื้อเมืองเสื้อบ้านเทวดารักษาประตูเมืองเทวดารักษาขุนเขาเทวดารักษาอารามวัดโลกมลีแห่งนี้มาเป็นเก้ามาเป็นประธานเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนุมเทวดาครับผมอิมมาวันนาอันว่าหิมมาปานภายเพลินนอพระเจ้าฮือจางแก้วตวงประเสริฐเป็นตาลเจ้าเมืองจากคำงามอาโอดรวมกายเป็นความโกรธโกธาเป็นโกรามีกองนำต้องเวียงใจรวดกายเป็นกำบานเข้าอำนาจแห่งโจรกำบอกควรสังญาณหนอพระเจ้าภาคเมืองไปเสียงนั้นไปละแลกบานแตกยามเตียวเมืองเป็นเปียวล้วนขนานคาถามี138 บาทวัดนี้ผู้ค้าตั้งหลายอันจุ่มนุมกันอยู่ในอารามวัดโลกโมลีตัดตินีขอกรมกราบอาราธนาลูกศิษย์พระพุทธาตนโยมขึ้นนั่งธรรมาแก้วแล้วนิมนต์เทศนาธรรมอนุกรรมปิมังปะชังอาราธนังกาโลมาขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่พระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าขอกราบถวายความเคารพมาในบารมีธรรมของครูบาอาจารย์ท่านเจ้าทั้งหลายพระเถรานุเถระพระสงฆ์สามเณรขอเจริญพรไปยังคณะสัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายที่ได้ตั้งจิตตั้งใจมาสดับรับฟังอย่างพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติเวชชันดรชาดกณวัดโลกโมลีสถานที่นี้ต้นตัวแห่งอัตมาภาพนั้นมีนามฉายาว่าพระสุรศักดิ์โสภณจิตโตจักได้เทศนาธรรมในภูกพวนที่สองคือหินมะปานซึ่งมีพระคาถาประดับประดาได้134พระคาถาถือว่าเป็นพระคาถาดีนักพอสมควรซึ่งสาระเนื้อธรรมและอานิสงส์แห่งมหาเวชชันดรชาดกนี้ในภูกพวนที่สองจะเป็นจะได้นั้นคือศรัทธาญาติโยมท่านเจ้าทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งเจตนาสดับรับฟังอย่างพระธรรมเทศนาเป็นลำดับสืบต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาวะเลคะเหตวาตาโตจุตตามาทรันโทอากามาเหสิยาโกเจหิพุทธาติสาพุสดิติลำดับธรรมเทศนามาถึงส่วนวานางราชผู้สดิเทวีกัญญากันหับเอายังพรประการพัฒนาสิปการในสำนักแห่งอินตาแล้วก็โจติกัดแก้วจากเก้าติงสาก็ลงมาเอาปฏิสนธิกำเนิดเกิดในท้องแห่งอาคารามเหสี แห่งพญามาทราชผู้สรีราชกุมารีนั้นเกิดมาในวัฏใสพร้อมแผ้วผิวงามนาผู้สดีดามพาแผ่วไปโดยนวลจันทร์และดอกไม้เหตุดังอัญญาตั้งหลายจิงใส่เจอว่านางผู้สดีราชธิดาก็มีแลนางก็จำเลิน
ขึ้นใหญ่มาโดยยาสาบริวันอันมาถึงเมื่ออายุได้16 ปีความเก่านางนอนเนาก็ได้ลงรูปอันงามหญิงนักพญาศรีวิราชตนเป็นเจ้าแก่แผ่นดินเจตุตรานครก็ใจยังอำมาตย์ตั้งหลายไปขออย่างนางผู้สดีราชธิดาคือมาเป็นอัครมเหสีแห่งพญาชันใจยาราชกุมารอันเป็นลูกชายสายสิเนหาแห่งตนแล้วก็พบกาเตชะอุสดาราพิเศษคือจันจยาคือเป็นพญาแล้วก็อภิเษกนางผู้สดีราชธิดาคือเป็นอัครมเหสีคือใหญ่กว่านางราชกัญญาตั้งหลาย16,000 นางเตนะอุตตังเหตุดังอันพระพุทธเจ้าเทศนาพันธนาคาถาวาแก่ธรรมเสนาสารีบุตรว่าตาโตโยตาสะพุสติขันติเยตังเนดูกาลสารีบุตรเจ้าส่วนผู้สดีราชธิดาลงมาเกิดในตระกูลมันตลาดก็จำเริญขึ้นได้ใหญ่ได้16 ปีก็ได้มาเป็นอาการามเหสีแห่งจันใจราชกุมารในเวียงเจตุตรนครก็เป็นที่หากจำเริญใจแก่จันใจราชมากนักในกาลยามนานอินตาธิราชเจ้าก็รำเพิงถึงราชผู้สดีโดยทิพยาจักขุยานแห่งตนว่ากำพาธนาแห่งนางมี10 ประการส่วนกำพาธนา9 ประการนั้นจักสำลิดแต่นางยังพรตวน1 อันหนึ่งนางพาธนาใครใดลูกใจผู้ประเสริฐนั้นก็จงสมฤทธิติเตือนตาในกาลยามนั้นโพธิสัตว์เจ้าตนวิเศษยังอยู่เสวยติปสัมปติในตวนทิพย์สวาวิมานเทวโลกก็ถึงจนอันจักเสียงแล้วอินตาธิราชเจ้ารู้เหตุจักเสียงแห่งอายุจริงเข้าไปสู่สำนักก็อาราธนาว่าดูกาลเจ้ากุตนหาทุกบ่ได้บัดนี้เจ้ากุกล่าวมาเมื่อเอาปฏิสนธิกำเนิดเกิดในท้องนางราชผู้สดีตนเป็นอัครา มเหสีเทวีแห่งศรีวิราชในเมืองนครผู้คนจะแลโสมหาสัจเจ้าส่วนมหาสัจเจ้าตนเป็นนอเนื้อพุทธกุล
ก็รับนิมนต์แห่งพญาอินตาวดีดีว่าอันพญาอินตาเจ้าก็ไปเอาปฏิญาณแห่งเทวบุตรตั้งหลายได้60,000 ตนว่ามีอายุจะจุตินั่นแล้วก็มาสู่ที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแลส่วนมหาสัจเจ้าหนอพุทธคุณก็จุติจากสวรรค์เทวโลกลงมาเอาปฏิสนธิกำเนิดเกิดในท้องนาราชผู้สดีศีสาส่วนเทวบุตรตั้ง60,000 ตนก็เอากันลงมาปฏิสนธิกำเนิดในท้องแห่งภริยามหาอำมาตย์ทั้งหลายได้60,000 ตนก็มีวันนั้นแลในเมื่อมหาสัจเจ้ามาตั้งอยู่ในท้องแห่งนางผู้สดีตนเป็นแม่นั้นแล้วนางก็บังเกิดไข่พ้นพระโสดโดยสวัสดีอันหนึ่งก็มาใครคือคนตั้งหลายสร้างแป่งสาราความตาน6 หลังในตี6 แห่งคือว่าตีจิงไก่ประตูเวียงตั้งสีและตามกังเวียงแห่ง1 เตจิงไก่ประตูคุ้มหน่อยหลัง1แล้วก็สละใจของกองตานวันละ600,000 คำนางก็มีใจคุณจังก็ใจคุณอำมาตย์ไปไว้บอกความอันนั้นแก่จันใจอาจาคือได้รู้ทุกประการส่วนจันใจอย่าลาดก่อนยิงความมาก2 ประการสันนั้นก็คือพามตั้งหลายมาเต้าไหวแล้วถามดูก็หูว่าเหตุอันมาก2 ประการว่าตนมีบนเตียงย่อมมันหืดตาลก็มาบังเกิดในท้องแห่งนางผู้สดีเทวีผู้มานั้นหือบ่อิ่มอันใดหืดตาลสักข้าบว่าอันทวนก็มีใจจมเจือนยินดีมากนาคล้วนหือแต่งแป่งดาตาลดังนางขอจุปการนางผู้สดีเทวีทะลงกันพระได้10 เดือนพัวละมวนก็มีใจมาไข่หันเบียงทั้งรายจริงบอกคือฉันใจยราชเจ้าเต้าก็คืออำมาตย์ประดับประดาเวียงตั้งหลายคืองามโดดดังเวียงเต้าดิ่งสาสวรรค์เทวโลกแล้วก็อาราธนานางอย่างผู้สดีคนโสมัคคารโรเลิศประเสริฐคือไปทักทิศนาเวียงในเมื่อนางผู้สดีไปถึงกลางตางพ่อกาตั้งหลายลมการเกิดแก่กันสวัสดิ์เก่าซ้ำเครื่องขีนในตองยามนั้นจันชัยลานยาราชก็ฮือแต่งแป่งเฮือนฮือจักประโสติกายหนตางปอกาคือคนตั้ง
ไปนางผู้สดีก็ประสูติได้ลูกใจผู้หนึ่งในเฮือนติดนั้นมหาสัจเจ้าออกมาจากท้องแม่มีตนยันปามีตนอันบริบูรณ์หาลมมนพิษทั้งมวลบอดใดก็มืนตาทั้งสองออกมาจากท้องแม่แล้วก็ยื่นมือไปว่าโดกาแม่เป็นเจ้าข้าขอใครหืดตันนาเข้าของแห่งแม่ยังมีสักเล็กสักน้อยนั่นจ้าเมื่อนั้นนางผู้สดีตนเป็นแม่จริงตั้งไว้ยังต้วงคำเมื่อหนึ่งอันมีจริงใกล้มือตนแก่ฮือแก่กุมารอันยื่นมือมาขอนั้นว่าข้ากูจูหืดตานตามอันมักน้ำมากนั่นเตือนนะมหาสัจเจ้าออกจากท้องแม่หูปากตัดเจียนเจ้าว่าสามชาติคือชาติอันเป็นเจ้ามาโหสถชาติอันเป็นเวสันตราและชาติอันเป็นเจ้าสิทธาทานนั่นแหละในกาลอันจากใส่ชื่อกุมารญาติตั้งหลายล้วนใส่ชื่อว่าเวสันตราเหตุว่าเกิดได้ตั้งกลางหนต่างปอกาตั้งหลายนั่นแหละนาเมนนามาติกังนามันโดราสาลิบุตรชื่อว่าพระตถาคตาปากเมื่อเป็นเวสันตราปอติดเนื่องด้วยเจือแห่งพ่อแม่แห่งแลขักกูลสักอานเหตุอันเกิดในหนทางปอกานั่นแลในเมื่อเวสันดรกุมารเจ้าเกิดมานั้นยังมีแม่จางตัวหนึ่งเตียวยอมจากเดินไปในอากาศก็นำเอามาจากน้อยตัวหนึ่งมีตนข่าวเผือกตำมวนควรเป็นจ้างมังกาลาดิดนาแต่ตะโกดจ้างสะพะทันตะมาตั้งไว้ในตีไกลแล้วลวดหนีไปคนต่างละจริงใส่เจือว่าจางแก้วปัจจัยเหตุนั้นมาเป็นปัจจัยกำจูมหาสัจเจ้าปยาสัจใจติราชก็แต่งแป่งดาแม่นมตั้งหลาย69 คนมีน้ำนมอันหวานและมีนมบ่อยานป่าจากโลกาตั้งหลายมีตนว่าบ่สูงพ้นประมาณบ่ต่ำบ่ขาวบ่ดำบ่ผอมบ่ปิดปวนประมาณคือแก่มหาสัจเจ้าเวสันตรา เจ้าก็จำเลิศขึ้นใหญ่มาถึงยาสาบริวารสัญจยานาลินตกป้อก็บงการอาจาแก่จ้างคำผู้ฉลาดมาแต่งแปลงเครื่องประดับควรค่าได้เสนคำมาก็เฮือประดับยังเวสันทราเจ้าในเมื่อเจ้าขึ้นใหญ่มาได้6 ขวบเจ้าก็ถอนยังเครื่องประดับ
ฝูงนั้นเฮือแก่แม่นมตั้งหลายไปโลนมาแม่นมตั้งหลายก็ถวายคืนแก่เจ้าพญาจันใจยราชเจ้ารู้ยังกรรมอันนั้นแล้วก็กล่าวว่าเครื่องประดับอันโลกกูหาคืนนั้นจงเป็นเครื่องประดับแห่งนางตั้งหลายเตือนแล้วเจ้าก็เฮแต่งแปลงเครื่องประดับอันใหม่แก่มหาสัจเจ้าและนางมหาสัจเจ้ากุมารน้อยยือยังเครื่องประดับตนแก่มหาตั้งหลายบริวารเก่าตีก็มีแลเมื่อยามเจ้าอายุได้8 ปีก็คันนิ่งใจว่าผู้ใดหือตานวัตถุไปนอกตนยังบ่ได้ยินยังบ่ยินดีถึงเจยอันเต็มใจกูมาค่อยหือวัตถุอันมีภายในตนพี่ว่าอย่าโจกคนใดมาขอเนื้อตนและหัวใจแห่งกูดังอันกูก็จะผ่าเธอยังหัวอกและหัวใจอันยังก้อนจิ้นหัวใจออกคือเป็นตานแก่ฝูงคนตั้งหลายนั้นแม่นผู้ใดมาขอเอาตาทั้งสองกูก็จักควัดออกคือเป็นตาแก่ผู้มาขอนั้นแลผู้ใดใครใดจิ้นเนื้อแก่ผู้ค้าก็จักป่าถึงออกคือเป็นตานผู้ใดมาขอเอาเลือดกูก็จักคือเป็นตานแก่ผู้นั้นแลผู้ใดมาขอเอากูไปยังคาใจดังอันกูก็จักจำเนื้อสองตนคือรู้แล้วก็จักไปเป็นเจ้าข้าแก่ผู้มาขอนั่นแลในเมื่อเวสันตลากุมารข้านิ่งใจมาค่อยหือตานโดยสภาวะอันบ่ปิดเป็นดังอานแผ่นดินหลวงนาได้200,000 และ 40,000 โยจันนาก็ลองร่ำไห้สั้นนั่นไปมาดูดดังจ้างสันตนลงน้ำมันและลองเส้นสัตเทียนเขาสิ้นเนโรปาปตาก็อ่อนน้อมก้มไปมาดูดดังอันว่ายอดวานอันตานหากลงไฟนานก็สาปนาในเวียงเจตุตาลาราชธานีแล้วก็ฮืออยู่ในสาขาโลนามสุขาสาครก็ซ้ำเกือเทือนที่ฟองมหาเมฆโคหาฝนก็ถูกต้องฟาดกันแล้วก็ตกลงมาเป็นหาฝนกันโดยเสียงแห่งแผ่นดินและเสียงสายฟ้าบ่ใจกันละเมื่อแม่นก็มาแม่นปั๊มเฮืองเลืองรอจุล่ำจุพายพญาอินทายินดีนาคตบตนแขนปูจาเจียงสาธุการนั้นนาสันนันเรื่องเป็นอันเนื่องอันเดียวเปแต่ปัทวีขึ้นไปตราบถึงนิทาพรหมโลกก็มีวันนั้นแล
ส่วนมหาสัตว์เจ้าก็มีปกติตาลงจะตนประเสริฐอันประดับดีนักไปแหล่งดูศาลากวางตานหกหลังวันละ6 ค่ำแห่งเดือนในกาลนั้นเมืองกะลิงกะลาฝนบ่ตกก็เกิดแห้งแล้งไล่นาเขากาบ่บัวละมวนพยาทุกยากไร่โดยเขายากหนักแลคนตั้งหลายบ่อาจจักเสียงชีวิตโดยอันจอบทำล้วนเป็นโจรอังคุจิการพระจันทร์ขัดตามาบ้านนอกขอบเมืองโตพิขาภัยยากไร้มาเบียดเขาก็มาจุ่มดมกันเตะไก่คุ้มหลวงพญาแล้วบัดนี้คนตั้งหลายจะกล่าวกัดตำสันใดคนเมืองตั้งหลายจริงไว้ว่าข้าแต่มหาเต้นเจ้ายังมีวยาเวสันตราเจ้าอันเป็นลูกแห่งพญาจันใจติราชอยู่ในเมืองเจตุตรนครราชธานีเตียงยอมหือตาดมากนาเต้าตนนั้นมีจ้างมังคลาตัวขาวเผือกอันเป็นจ้างตนประเสริฐแห่งพญาเจ้าจ้างตนนั้นอยู่แลไปที่ใดฝนก็ตกลงที่นั้นเหตุนั้นจ้าข้าราชเจ้าควรใจพามตั้งหลายไปขอแล้วนำมาสู่เมืองเอาควรจะแลพญากะลิงกะลาเจ้าก็รับเอาคำคุณนางตั้งหลายแล้วก็จุ่มนมมายังพามตั้ง8 ตนพญาพามตั้งหลายพญาก็มีใจใครไปขอจ้างเพื่อแข่งพญาเวสันตราชเจ้าเขาก็ไปด้วยหนทางบ้านน้อยเมืองใหญ่ตั้งหลายก็ไปลอดถึงเวียงจตุตรนครก็เข้าไปสู่ศาลากวางตานก็ตำยังตนตัวหือกว่าเก่าด้วยฝุ่นผู้ทุลีในยามนั้นว่าที่ไปสู่ประตูเวียงคำวันออกในกาลยามนั้นมหาเวสสันดรเจ้าก็เสวยโภชนาอาหารแล้วก็ขี่เรือคอจ้างแก้วปัจจัยตนประเสริฐเสด็จไปสู่ประตูเวียงผลวันออกนั่นแลเล่งดูศาลากวางตานแห่งตนขนาดยามนั้นพามตั้งหลายบ่ได้โอกาสจะขอจ้างเหตุคนตั้งหลายกันมากนักจริงไปสู่วิปัตตุเวียงหนใต้ยืนอยู่ที่นั่นสมควรแก่ตนพญาเวสสันดรก็เสด็จไปสู่ศาลาหนใต้นั้นแลพามตั้งหลายใดโอกาสก็ยกมือขึ้นไหวตาเทวาคาเตมเผาทรงเดชโตสเปธรรมิกาลาเจ้ากูผู้ภาษาแป่งยามเขาเพื่ออันมีตนตั้งหลายนั้นว่าอันพญาเวสสันดรเจ้าจริงใส่ใจ
สุติใดอยู่พามตั้งหลายจริงกล่าวว่าดุลาอัมมาเถยพามตั้งหลายฝูงนี้มีคนเก้าแขนและเล็บมืออันยาวมีฟันอันขาวมีตัวตั้งมวลอันเก่าก็อันกว่าเก่าโดยฝูงตุลีแล้วยกมือขึ้นขอยาวเข้าของอันใดเรานั่นจะยามนั่นทำตั้งหลายจริงไว้สาวารัตตนางเทวายามิยาจะมีไว้เทวาคาเตพระราชาเจ้าผู้ข้าตั้งหลายมาขอเอาอย่างจ้างเพื่อแก้วปัจจัยเท่าประเสริฐเลี้ยงยอมฮือบังเกิดสุขสวัสดีวัดที่จำเริญแก่บ้านเมืองตำมวนจริงพระราชาเจ้าดีลีข้าขอพระราชาเจ้าจงป้องพ้นนาหือตานอย่างรัตนาเครื่องจ้างเผือกแก้วปัจจัยตนประเสริฐนั่นแก่ผู้ข้าตั้งหลายแต่เตือนมหาเวสสันดรเจ้าตลาดรู้แล้วยังคำจะเห็นพามตั้งหลายจริงล่ำเปิงว่ากูยังไข่ฮืออังคาอันมีในตนตั้งมวลเป็นตาบัดนี้พามตั้งหลายฝูงนี้ปอกมาขอเอายังจ้างแก้วอันมีปลายนอกตนสันนี่กูจักคือโป่งแป่งกำพาท่านนาแห่งพามตั้งหลายคือพวกละมวนนั่นแต่เตือนก็กล่าวคาถาว่าทาทามีนาวิกัมปะมียังยาจันตายจันยาจันติพัมบานาดูกาลาเสนาอัมมาตั้งหลายพามตั้งหลายมาขอเอายังจ้างแก้วตนพระเสริฐอุดมโดยยิ่งกว่าจ้างตั้งหลายเราบอกเคยหวั่นไหวโดยโลภามัจเฉลธรรมอันเราจักเจ้าจักหือตานแก่พามผู้นี้แล้วตนเจ้าก็เสด็จลงจากขอจางปาทาขินาเวนรอบสามรอบเพียงเล็งดูว่าอันควรประดับก็บ่หันที่อันจักลางประดับเทพสักแห่งจ้างจริงถือเอานำตนกันตีคำมาแล้วก็กล่าวคำดูลาพามตั้งหลายเฮยจูเข้ามาสู่ที่นี้แล้วเจ้าก็กล่าวไว้ยังม่วงจ้างอันข่าวบอดีสุดดุดดางลวดเงินเหนือมือคนเรือมือพามแล้วก็เงี่ยงน้ำตกเหนือมือพามเป็นหมายตาลแล้วก็หือจางแก้วตนประเสริฐอันประดับโดยเครื่องตำมวนเป็นตาลแก่พามตั้งหลายในวันนั้นแลเครื่องประดับนั้นสีแต่งจ้างมีก้าใดเสนกามปัจจัยตั้งหลายนั้นจ้าอันนับกาบ่ใดเครื่องประดับหูตั้งสองควันใด200,000 กามเวสสันดรเจ้าก็คือเครื่องประดับจำนวนเป็น
ตานพามแล้วเจ้าเมืองกะลิงกะราชตั้งมวลโดยโมจันนาเจตนาตานจริงเดียวประกาศหึ่งเต้าก็ฮือ200ตระกูลอันจำเริญรักษาจ้างกับต่างควรจ้างและพ่อหมอจ้างฮือเป็นตานแก่พามตั้งหลายก็มีวันนั้นและยามนั้นแผ่นดินไหวเกิดก่อนโดยเตจาตานอนุภาพแห่งเวสันตลาธรรมิกราชเจ้าก็มีวันนั้นแลตามมาธรรมประกาศเสโตทัฏฐาอาหังสัทธาสัพพัญโยพระพุทธเจ้าจากสำแดงอาถานั้นมาหือแจงพระจริงเส้นเตตนาวาตถาติยังพิสนากันตถาสีโสโรมหัตถนังอตินาเกปะเตนันเตดังนั้นภิกขเวโดลาสะโพลิสาเจ้าตั้งหลายในเมื่อจากแก้วปัจจัยตนประเสริฐอันพยาเวสันตลาเจ้าสลาเฮือตานไปแล้วแก่พามกะลิงกะราช8 ตนก็บังโดนแผ่นดินอันหนาแน่น240,000 โยชนาก็ร้องกองสนั่นหวั่นไหวไปมาส่วนตัวพญาจันใจนรินก็ได้ยินกำดังอันก็เวทโคตไปโหกำว่าคนเมืองตั้งหลายไก่ยาคือพระเวสสันดรตระกูลลูกโกวันสันนี่แล้วจริงกล่าวว่าตถาตาพญาอมาตย์นาคปาฏและคนเมืองตั้งหลายปัญจนิกาบ้านเมืองใหญ่น้อยจากสิบหายก็จงสิบหายบ้านเมืองตั้งมวลแห่งเราแม่นจากสิบหายก็บอกควรกะตำลายแก่เวสันดรตนลูกโกนั้นเตียงย่อมประกอบโดยราชวัตรปริบัติในกองอันดีแล้วเพียงว่าเฮากะตำร้ายแก่เวสันตลาลูกแต่นั้นอันกำเนิดจะตาเกิดมีแก่กูพระองค์ยามนั้นเจ้าสีวิราชทั้งหลายได้ยินคำดังนั้นจริงไว้มาทะเดนาสันเตนาติโสกันทนาดังนี้ข้าแต่มหาเจ้าตั้งพญาเวสันตลานั้นมาขอมหาราชเจ้าอย่างเข่งขาบุปติโดยไม่ค้อนก่อนดินแม่นเจ้าผูกมาใส่ตัวกะของไว้ก็บ่ดีควรดีครับดีไปอยู่สัพพตากิลีพ้นเตือนพญาฉันใจยาราชได้กินกรรมดังอันจริงกล่าวว่าเอโกสัจจิสิวินังสะโตโดกาลาสิปีตั้งหลายมวลมากรรมแห่งกูจักหากสมหมายขอเฮือกูลูกใจเล่าเวสันตลา
อยู่เสวยปัญจกรรมมาตุตังหาในปราสาทราชมนเตียนเสียงคำคืนนี้ก่อนนั่นจ้ายามนั้นนายนักการผู้ฉลาดก็ลุกไปด้วยอาชนะปันชิงไว้เท่าไหวสารบอกกล่าวแกนอดเตือนเต้าเวสันดรว่าคาเตมหาราชเจ้าตนพันเงาโลกาผู้ข้าจะถวายคำกล่าวยังข่าวสารอันเป็นเหตุทุกอันบ่พึงใจขอมหาราชเจ้าอย่าได้เกี่ยวแก่ผู้กาอันเป็นคนใจหือสืบกรรมนายนักการผู้นั้นร้องไห้ไว้สันนี้แล้วก็กล่าวแถมเล่าว่าเจ้าสิปิดตั้งหลายก็เกี่ยวแก่พระราชเจ้ากันว่าคืนนี้ลุ่งเจงแล้วเจ้าสิปิดตั้งหลายก็จักพร้อมกันครับยังพระราชเจ้าคือออกหนีจากเมืองไปมหาสัจเจ้าจริงถามว่าดูลาอำมาตย์เจ้าเฮาบ่หันทุจริตกันดังอันตนใดกระทำแก่บ้านเมืองเยือนจันใดสักอันแก่เจ้าสีวิราชตั้งหลายเกี่ยวแก่เราโดยนิมิตอันใดจะขับหนีจากเมืองโดยเหตุนั้นจ้ามาจริงได้ว่ามหาราชเจ้าสิวิราชตั้งหลายประกอบโดยโกธาติเตียนมหาราชเจ้าเหตุคือจ้างแก้วปัจจัยนั้นเป็นตาจริงจักขับมหาราชเจ้าโดยเหตุสันนี้เลดังสุดตัวมหาราชเจ้าได้ยินข่าวดังอันก็เล็งซ้ำยินดีนางมากนักเลก็กล่าวว่าหัตถัญญาจากผู้หันทัจจกิเมภริทธักกังทนางพาเทโดลาเปื้อนเขาก็ยังมักใครคือก้อนเนื้อและหัวใจเป็นตามเขาได้เขาขอไปนอกมีเงินคำจางมาแก้วมุกแก้ววิทูลแก้วก่อนแก้วสามัญนั้นก็จักเปิงว่าสันใดจะกูก็บ่หือตันจุอันบ่อาลัยเฮายินดีในอันคือตานตูเมื่อเจ้าสีวิราชจักขับเฮาหนีจากเมืองไปเหตุนั้นตั้งเฮืออ่านก็จุงขับดีตามกันมาเปิงใจแน่นจักขอพระองค์เฮาก็ดีแม่นจักตัดตนเฮาคือเป็นเจ้าตั้งเจ็ดตอนก็จูงก็ตามมาข้าประกาศนั่นเดินตีนั่นนายนักผู้ฉลาดอันเทวดาหากบันโดนจริงกล่าวนิพนธ์คาถาว่าเอวัตตังสีวิโสอาหาดังดีเตวะคาเตมหาราชเจ้าเจ้าสิเป็นในนอกตั้งกอบไก่นิงมได้กล่าวกำนิยมไว้ว่าตนแห่งปยาเมื่อ
มื่อก่อนเจ้าเมืองสอนว่าบทดีปากันไรคิดขับหนีย่อมไปสู่ฝั่งน้ำโกติมาลาอาสะไรปาพัตตาคิรีวงโกฏขอพระราชาเจ้าจงอดใจตามหนตามนั้นเตินนางมหาสัจเจ้าจริงกล่าวว่าดูแลอัมมาเฮาก็จักถามตัทธาราชเจ้าไปตามมากะหนตามอันเต้าพยาไปแห่งก่อนนั่นแลดูแลอัมมาเต้าพยาอันพิษราชปักเป็นนีต่างขับหนีโดยหนต่างเฮาจักไปสู่หนต่างนั้นจงเฮอโอกาสแก่เฮาเฮอใดตานในวันผูกเจ้าวันเฮอเฮาก็จักออกไปดีกายจะแลส่วนเต้าวิสันตลาลาดก็เฮอมาหายังเสนาผู้แก่นอันตนแต่งไว้แต่งได้ว่าดูแลเสนาผู้แก่นวันพวกนี้เฮาจะคือมหาดานเยืองและ700จุปักการตั้งจงแต่งดาไว้นาคือตาจางมาและมุ่นแม่งัวนมตั้งรถและนางตั้งลายข้ายิ่งใจใหญ่น้อยได้700จุอันเขากำโภชนาอาหารมีตั้งหลายประการจุแต่งไว้แก่คนตั้งหลายมหาสัจเจ้าพิจารณาถ้ามหาตาแล้วก็เข้าไปสู่นางแก้วราชมาดีจากกำดีกับอากายาแห่งตนก็มีวันนั้นแลตามมาทำประกาศเสโตตัทธามาทานันติยาทาราชนังมาติสัพพโสนายันติกิจจิมายังตินนางทันนาทันยังวิสาตินดังนี้ภิกขเวโดลาสัพโพลิสัตทั้งหลายพยาเวสันตราชเขาไปสู่ปราสาทแห่งนางมัสสีตนประกอบโดยอิทธิลักษณะงามจุแห่งเต้าจริงแต่งกำจาว่าดูลามาทีเฮยเจ้าปีคาขอเขาของที่เฮามีอันใดและดีบ่เหลือดังเขาเปลือกเขาสารตั้งเงินคำกำแก้วแสนสิ่งจางมามิ่งงัวควายเขาขอหลายเรือเลเขาเข้ามาขออันนางได้แต่พ่อแม่มานางจุฟันทองเขาของนั้นไว้ข้าในที่มานแก่ใจนางนั้นเตือนนางบาดจีจริงไว้พระบาทไทยบุญนาว่าข้าแต่มหาราชเจ้าจักคือข้าวของอันฝากไว้ที่ใดจะมหาวิจันตลาเจ้าก็กล่าวว่าศิราวันติสุทันเศรษฐานังมาติยถาราธานนาทิธาดังนั้นดูลานางอาไทยมาส
สีนางจุกตานแก่ผู้มีสินใสสะอาดตามพระราชเจตนาติงเปิงแห่งสัตว์นานาในโลกนี้บ่พ้นจากโภคาสงสารดังอ่านเวสันตราชเจ้าจักคือโอวาทคำสอนจริงกล่าวคัทธาว่าปุณเตสุมาติตาเยติตาสุญาดุรนามาสีนางจุมีใจคุณนาจงเจิดแก่ลูกน้อยแห่งสองเฮาคือว่าจะดีและกันหางามแง่กับตังพ่อแม่ผัวโตนะควรใจใดและละใครมาใครใจเป็นผัวนางจงปัดผัวอุปัฏฐากอย่าละพาดนิกายนางอย่ามองใจเตือนนางมาสีนุดจันทร์จริงลำพึงว่าพยาเวสันตราสามิกาแห่งก่อนมาบอกเคยกล่าวกำลอนไล่ข่าวกำเทียงว่าวันนี้ป้นมีเหตุเจ้าจอมเกตจริงกล่าวกำบดีนางมาสีกำว่าเทวาคาเตมหาราชเจ้าการอันนี้บอกควรกล่าวกำแต่ดีลีนางเจ้าก็สาเหตุสันใดจริงกล่าวข้าขอหูข่าวกำเกียงนั้นเตือนพยาเวสันตลาลาจริงโอกาสกำจาวาดุลามัดสีน้อยลาไรลมฟ้าบ่มีในเจ้าสิบปีในนอกดังขอบออกกิมมาเขาโกธาเครื่องเกี่ยวเหตุกูปีคือจ้างเพื่อแก้วเป็นตานเขาบันดาลตุกตีกวาดนี้คือปีนิกายภาคเมืองไปอยู่ป่าในวันพวกนี้จักกล่าวดงดานจักมหาทานสิริสิ่งแลลอยก่อนคอยจักภาคเมืองไปดูแลนางใจจอยน้องแก้วอีเกมาอิเมกุมาเลปัสสะโตมาจุเกปิยาภาสิเนดังอันคาเตมหาราชเจ้ากันใดหัวหันลูกเต่าลาตั้งสองต่างก็ปะลงโตดอกไม้ฟ้อนข้าไปทุกไก่สลายามนั้นราชาก็หายทุกโศกอันวิปโยคจากเมืองไปจักใดหันจ้างสารตอนประเสริฐอันใดบังเกิดมาดีกับองค์ตัวแม่อายุได้60 กว่าเขาจริงถอยโกรธโรดดาลาอันเดินไปมาหนเดียวในดงป่าเขียวป่าไม้อ่านร้องไห้แสนกะเขียงดังเสียงนกเขียงดังเบคือกองดองเด่งก็ดีเสียงกินนาลีละนอง
เล่งลงต่างน้ำอันมีชื่อว่าปัญจมมาลีจักใดหันนาตีลายแม่อันไหลมาแต่งต้องดอยเล่าจักได้ยินเสียงนกเก้าเขาและนกเก้าแย่อันแลอันร้องแลกกันกาจักได้ยินเสียงเม็ดมันแหล่งลาจาสีและเสือโค้งร้องเสียงส่งไปไกลเสียงแหล่แลดจ้างไปกะทิ้งดงกะพระองค์ก็จักหันยังหมู่ป่าไม้ดงนาบ้านงามว่าใดหมุนหลวงไม้เสียวไม้เมืองไม้คำบอกแปรเป็นดอกบานมีกลิ่นกัดทาอันหอมตราบไปดาลุ่นลาดูนาในกาลาอันนั้นมหาราชเจ้าก็จักหันยังไม่มีดอกบานงามในหันดอกบัวตั้งหลายดอกก็จักบานอันมีกาบก็ดีร้อนตกเหนือใบบัวในฤดูหนาวในกาลาอันนั้นมหาราชเจ้าก็จักบ่ละนึกกึกตึงถึงอย่างราชสัมปติเฮือนในกาลานั่นแลนางราชมาติบานสุภาราคันนาตนงามกาวันนาป่าไม้หินมาปานเหมือนดังตนหันแต่ก่อนก็มีด้วยประการดังกล่าวมาแล้วเนกิยาอันสังวันลานาจากองเหตุหินมาปานอันประดับประดาโดยคาถาว่าใด134ภาคาถาก็บังคมสมเลสเดสาธุสาธุสาธุพระแม่ศรัทธาที่ฟังคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยุวัดฝ่ายหินถ่ายทอดจากวัดโลกโมลีหัวเมืองเชียงใหม่บัดนี้การแสดงพระธรรมเทศนามหาเวสสันดรชาดกตั้งธรรมหลวงวัดโลกโมลีการที่ฟังจบไปหิมปาน134พระคาถาคนเกิดปีฉลูนะครับบูชาชะตาปีเกิดโดยการนี้เนี่ยเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาพระสุรศักดิ์โสภณจิตโตสำนักวัดโลกโมลีก็ได้บรละมวลเรียบร้อยจบสิ้นลงไปวันนี้จะได้นบเข้าเกณฑ์ถวายบูชากันเทศในการทวนสองเรียนเชิญพ่อแม่ศรัทธาที่อยู่บนวิหารเรียนเชิญนะครับคนที่อยู่บนวิหารออกมาเลยมาเป็นตัวแทนแต่สนับศรัทธานะครับลุกมาเลยครับลุกมาเลยลุกมาตึงหมดเลยครับผมอยู่บนวิหารหลวงวัดโลกโมลีลุกขึ้นมาเลยมาเกณฑ์กันเทศด้านหน้าช่วยกันหาหลักร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันบูชาชะตาปีเกิดปีชวดแล้วฉลูก็คืองัวเป็นสัตว์ใหญ่ตนนึ่งตัวนึ่งเพราะฉะนั้นเราบูชากันเทศเรียนเชิญเด้อพ่อแม่ศรัทธาช่วยกันยกประเคนเลยครับยกข้างบนนะครับที่เป็นผ้าห่มศรัทธาที่อยู่บ้านก็พนมมือไปตัวเด้อศรัทธาที่อยู่บ้านสาธุสาธุสาธุแล้วก็ปีกไปนั่งที่เก่าก่อนใครให้บูชาเอาจะเตรียมกันเทศเจิญเตรียมกันเทศสำหรับศรัทธาที่อยู่บ้านฟังคลื่นจะมาวัดโลกโมลีก็ยังตันอยู่นะครับในภาคเจ้าตอนนี้รับน้ำหยาดหมายตาลก่อนแล้วจะได้บอกกล่าวประชาสัมพันธ์ลำดับไปขอนิมนต์ครับ ก็ขออนุโมทนา
ญาติโยมทั้งหลายที่ได้สดับรับฟังยังพระธรรมเทศนาในบททวนที่2ในธรรมหินบาปานก็ได้ลำดับลำดาสาระเนื้อธรรมแห่งมหาเวกชันดรชาดกก็ได้จางแก้วเป็นตาลซึ่งเป็นจ้างประจำเมืองแห่งในเมืองของมหาเวกชันดรก็ได้ยังพามตั้ง8 ตนก็ได้มาขอยังจ้างแก้วในเมืองของท่านเจ้าเวสสันดรนั้นไปซึ่งเจ้าบ้านในเมืองก็มีความบ่พอใจในการที่ตาลจ้างแก้วเป็นตาลนั้นก็ได้ขับหนีขับไล่ยังพญาเวสสันดรได้เข้ามาอยู่ในป่าตอนนี้พญาเวสสันดรนั้นก็ได้ลำดับลำดาเตียวมาอยู่ในป่าหิมพานต์ก็ได้หั่นยังต้นไม้หั่นยังดอกบัวหั่นยังดอกไม้ต่างๆนานาก็ได้มีความอิ่มอกอิ่มใจก็ได้มีความสุขอยู่ในประการหนึ่งในสาระเนื้อธรรมนั้นพระเวสสันดรเจ้าและกันหาชาลีและนางมัสีนั้นจักเตียวไปที่ไหนตั้งใดก็ติดตามฟังในผูกพ่วนที่3เป็นลำดับสืบต่อไปในผูกพ่วนที่2นี้ก็ขออนุโมทนาบุญกิจบุญทานกับคณะสัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายที่ได้สดับรับฟังก็ถือว่าได้เป็นอานิสงส์แห่งการคือทานก็ดีก็ได้ตั้งจิตตั้งเจตนาจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปหายังผู้หนึ่งผู้ใดก็ดีจะไปถึงยังพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมและนายเวรเทวบุตรเทวดาที่ได้ปกปักรักษายังตนตัวแห่งมหามูลศรัทธาท่านเจ้าทั้งหลายก็ดีเทวบุตรเทวดาที่ได้ปกปักรักษายังเคหสถานของท่านเจ้าทั้งหลายก็ดีพระอินทร์พระพรหมพยมพระราชพูดนาคน้ำปรมัยไอสวนแม่นาคไทยธรณีสีคุตตะอัมบาตนจำบุญและจำบาปตนจำน้ำญาติไม้ต่างเท้าจตุโลกกบาลทั้ง4ได้มาปัตตานุโมทนาในกองกระบุญกองกระกุศลในการสดับรับฟังยังพระธรรมเทศนาในวันนี้ได้มาอภิบาลปกปักรักษาเฮโมลาศรัทธาท่านเจ้าทั้งหลายประกอบไปด้วยจตุรพิตพรชัยทั้ง4อันมีอายุวันหน้าสุขาภาระปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติคิดนึกสิ่งทรงประการใดที่ประกอบไปด้วยธรรมก็ขอให้จูงพันสำเร็จจูงพันสำเร็จจุอย่างทุกประการดังพระคาถาบาลีญาติโยมทั้งหลายอาจจะได้กวดน้ำยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถาภวัสพีติโยอิวะชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุในนามคณะกรรมการก็ขอขอบพระคุณพระสุรศักดิ์โสภณจิตโตเมตตาแสดงธรรมบุคคล2หิมพานต์เรียบร้อยขอขอบคุณครับ
วันตามิพันเตสัมปังอาปาลาทังคามานาเมพันเตเมยากาตังปุญญังสามินานุโมติตังพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิสุขีทีคายุโกอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุลำดับนี้ไปการผูกทวนสามทานการพาสุทธิชาติอาจินนาธรรมโมสำนักวัดโลกโมลีผูกทวนสามเมตตาจะได้เป็นองค์แสดงปฐมเทศนาการผูกทวนสองหิมปานแบบปีชวดแล้วชลูก็คืองัวใหญ่ผู้ใดได้สดับรับฟังบูชาธรรมผูกนี้เพื่อว่ามีอานิสงส์นักผู้ใช้ท่านใดได้บูชาธรรมผูกนี้ย่อมได้ถึงสิ่งที่สมความปรารถนาทุกประการคันเมื่อตายไปแล้วจะได้ไปเกิดอย่างสวรรค์สมบัติได้ไปเสวยสมบัติทิพย์ในเมืองสวรรค์มีบริวารแวดล้อมนะครับหลังจากหมดจากบุญจากสวรรค์ก็จะได้เริ่มมาเกิดในโลกมนุษย์ในเกิดในตระกูลกษัตริย์ตระกูลพราหมณ์มีบริวารมากมายสุขสบายอันหาที่สุดบ่ได้เป็นว่าอานิสงส์ในการฟังธรรมเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาเอาตอนนี้คนใดที่มาแล้วขึ้นมาฟังธรรมแล้วก็ข้างล่างมีข้าวต้มมีอาหารเจ้าใครก็กินข้าวเจ้าก็เจิญข้างลุ่มได้นะครับการผูกท่วนสามทานการก็ดำเนินมาถึงในภาคเจ้าขณะนี้เวลาประมาณ8 นาฬิกาเศร้านาทีโดย25 นาทีโดยประมาณพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนสวัสดีครับวันนี้มีการทอดกฐินวัดโลกโมลีตัวนะครับเพราะฉะนั้นกราบประชาสัมพันธ์พ่อแม่ศรัทธาสาธุชนที่อยู่ทางบ้านฟังคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับหรือว่า YouTube ก็ได้คลื่นวัดฝ่ายหินก็ได้หลายอย่างนะครับอยู่ทางบ้านแล้วก็วันนี้ขอบพระคุณคณะศรัทธาจากกรุงเทพนะครับเรือนอุมาเทวีคุณเจี๊ยบเป็นต้นพร้อมด้วยศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาร่วมทำบุญกับวัดโลกโมลีเชียงใหม่นะครับก็ขอบพระคุณหลาย10 ท่านร่วมบุญมาแล้วมีคณะศรัทธาจากกรุงเทพคุณนกก็ดีนะครับนางพญาเทเวลนะครับคุณนกแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่ได้เอ่ยนามมาบ่ได้เอ่ยนามมาแล้วก็อีกหลายท่านจังฟ้อนก็ดีหลายท่านเลยนะครับร่วมทำบุญทำกุศลมาด้วยบุญและกุศลการฟังพระธรรมเทศนาก็ขอเป็นอานิสงส์คือกับทุกท่านนะครับขณะนี้พระคุณเจ้ามาแล้วนะครับบนธรรมาสลำดับนี้ไปการภูมิท่วน3คนเกิดปีเสือเข้ามานั่งในเก้าอี้ได้เลยนะครับเรียนเชิญครับคนเกิดปีเสือมาจุดเทียนส่องธรรมเรียนเชิญเรียนเชิญคนเกิดปีเสือมีใครพ้องคุณแม่ตั้งแต่กี้มาใหม่เชิญครับคุณแม่ครับใส่ชุดนางฟ้าชุดสีเขียวเนี่ยคุณแม่เชิญครับมาจุดเทียนส่องธรรมก่อนมาแตนศรัทธาช่วยกันเพราะบางท่านวันนี้กำลังเดินทางมาจึงไม่ได้เดินทางมาพ้องนะครับเรียนเชิญครับคุณไหนจุดนี้เลยครับผมอิสริยาเชิญครับเชิญบนสารวิหารเลยครับจุดเทียนทรงธรรมพ่อแม่ศรัทธาที่อยู่บ้านขณะนี้ทานการเป็นการผูกท่วน3ในภาคเจ้าคนอย่าบอกให้นักเตื้อรอในภาคบ่ายนะครับเดี๋ยวเราจะได้กินแม่วางเลยครับวางปืนเลยครับวางข้างล่างเอาตั้งแม่ยืนตั้งครับผมเอาจะได้สถับรับฟังพระธรรมเทศนาการพูนทวด3ทานการอาจนีลั่นกองจุ่มนุมเทวาลักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมือโลกธาตุวัดโลกโมลีอาราธนาขึ้นมาเป็นประธานมณฑลพิธีกรรมศรัทธาที่ฟังคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ก็ดีก็ตั้งใจนะครับนบน้อมเอาคุณพระแก้วทั้ง3ประการบัดนี้เจ้าหน้าที่จุ่มนุมเทวดาฮักรักษาวัดโลกโมลี
เสื้อวัดทุกตนทุกองค์มาเป็นเก้ามาเป็นประธานณบัดนี้ตานังการฟังปันพันรันยิงหนอเจ้าตาสิ่งเป็นตาคนไหลลามผินทวนน้ำตาย้อยติ่งใจคาถามีลายบ่อเศร้านับว่าได้209ปูนปางบัดนี้ขอกรมกราบอาราธนานิมนต์พระมุนีโตนวิเศษขึ้นนั่งธรรมาสแก้วแล้วเทศนาธรรมอนุกรรมปิมังอาราธนังกาโลมังสานสาใส่กล่าวไว้พระเตระตนะทะลายแก้วเจ้าสิเสียบยังความประสเป็นมงคลเสื่อมไปปลายหน้าขอข้าจัดปัดเป่าเสียยังสนีจังไรจู
มนุษย์โลกละได้อยู่สุขจืนใจบ้านขออังเชิญเทวดาเจ้าจุตนไปบนหอนอากาศกว้างไปตารางเถิงพระแม่เจ้าทนนี้เทวดารักษาวัดโลกโมลีศาสนาตัดตินี้จุตนขอจงมาโมตนาบุญกรรมศรัทธาตั้งหลายจุที่ได้ปากันมานั่งฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรจาดงในวันนี้ขอเพื่อมีใจมีโจกเหมือนกันกูคนเฮาโกนพันเลินเป็นบนกุศมาบันดลเป็นพรแก่กล้ามากำจานสิ่งชั่วโมภัยมันออกจากตัวแห่งศรัทธาญาณน้อยทั่วห้องสันทา
ภัยมารยามมาเกิดกลายเพื่อต้านตั้งหลายได้หายหอนรักอยู่สุขสวัสดีตมามอนน้อยจะกล่าวถอยเพลงหัวจีอิเตเตสันธรรมดวงดีการทานการใหญ่กว้างเพื่อต้านสัทธาต่างเลยได้สะสมเสพสะดังกามมักกำภาพธนาเกิดได้ความสุขตั้งโลกนี้และโลกหน้าคือว่าในเมืองคอนและเมืองฟ้าทะลามมหาเนลปาเลเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอสาเตเป่งกอเตเวปงกาตันสะเมกังกาสาสะนังอากาตังเกนโนโกกาโลติหังคันตวาจานินสามิติเตนจานะโยเกนะกันตวาเสรีสัญญานากามปาตาวาเลสิตาเตสังสารลาปังสุตตัวกลุณาปาริเทวังปาริเทวีติลำดำธรรมเทศนามา
ในเมื่อกันสันตราสองปีน้องยังอยู่ในห้องจากกันดังอันเบื้องบานนางราชาโพธาดีเตวีจิงมีราชรำเปิงว่าข่าวสารอันเสพเนื้อหนใจนายมารอเถิงเปิงโลโกสานีแล้วจะเป็นสันใดกวนกูก็ไปหาก็หากจากหูจะเลวานแล้วนังแก้วก็ไปด้วยยานคำอันกลางดีเตใสไปยืนอยู่ไกลป่าโตห้องเตนอนอันบวรสีสวัสดีจืนจ้อยได้ยินยังถอยเจียนจ่าแห่งอ่างข้าปดตาใจนั่งก็ร้องไห้มากนักนากวนกระสอนกะโลดนามากนากวนนั้นแลขันนางพระญาห้องให้ดังนี้แล้วก็เล่าลงโลกแก้วใส่ใจแล้วเข้าไปโสดแล้วบรมสัญจตนเป็นผัวแล้วนางแก้วก็ห้องให้กล่าวกาถาว่ามาทูนิวาผลิตาเนอาภาวาปาติตาจะมาเอวังเอสติเทระตาปัมปาเจสิทุสกังดังนี้ว่าข้าแด่มหาลาชเจ้ารวงตัวแม่มีแหลมอันแก่ฟ้าเห็นบ่ได้คนเข้าไกลเอากินง่ายสันใดอันหนึ่งไม้บ่วงต้นเป็นโลกหาคนหักษาบ่ได้เตียนย่อมเป็นสาทานแก่คนสันใดบ้านเมืองแห่งมหาลาชเจ้าจากเป็นสาทานเกเต้าพระญาทั้งหลายต่างประเทศเหตุมหาลาชเจ้าข้าบโลกเต้าตนนี้ขันมหาลาชเจ้าเท่าแก่ต้อยรีปนหาลูกตนจังครอบครองบ่ได้ก็จังสมเศร้าเงาไม่ในองค์เป็นดังราชหงส์มีปีกหางตั้งโกสมเศร้าอยู่เหนือเพื่อตมนั่นแลมหาลาชเจ้าขับลูกเต้าผู้หาตอดบ่ได้นี้ฟังธรรมเจ้าสี่ปีมาสนสอเต้าตนพ่อบอตันต่อเต้นติงจ้าละนาขอพระลาจ้าเป็นเจ้าอย่าได้ขับลูกเต้าเฮานี้เติพระญาสีสันใจได้ยินดังอันจริงกล่าวว่าดูการละอัดพลสาดีเต้าพระญาตนได้ปฏิบัติบ่ชอบใจเจ้าเมืองขับดีไปตามจริตเฮาก็บริตโบราณจากอนุขับตามเจ้าเมืองมากล่าวจังคำลูกเต้าเฮาไปบ่ใจเกิดแต่ใจกูตนป
หกลังนอสายใจกูหากเพียงอระไตกะก็ไอ้ลูกน้อยน้อยหากเฮาและนางราชพลสาเดียได้ยินกามอาจนั้นยินกล้าสดใจโยบ่ได้ก็น้องลำลายไปมายันสาปมเปตาจางคานิการาวาปมปิตายายานตามนุยายันเตสวาโตวาเจโกวาคามินสติดังนี้เป็นเก้าอ่านว่าโมโจน้อยและตรงใจญาติยายไปก่อนหน้าโมไม่ยองอ่านคำรุ่งเรืองงามเหมือนดังดอกกานิกามาวังเวทล้อมยอมหยดเจ้าโลกโกปายบัดนี้โลกโกจากได้ละโมโจน้อยและตรงใจเข้าป่าไม้ต้นหนึ่งต้นเดียวดังเรือนั้นจะอยู่ทางหากอันมากมีสากโฉมโนมอ่านอันงามเข้าแรงอันเหลืองผ่านดังเปกแมงคมคำโยธาหารบางพองเข้าเรแต่งเหมือนดังรานสามีพระอาทิตย์ออกมาเป็นบริวารเวทล้อมไปก่อนหน้าและตามหลังวานนี้ลูกโกโพหนึ่งโพเดียวจะเข้าสู่ดงเขียวป่าไม้ดังเรือจากใดนั้นจ้าลูกกูเกยไปด้วยยัวยานเสวิกายคามบบอาเกยขี่ม้าลากจนไปบาดนี้ลูกกูจากใดเตี้ยวต่อแผ่นแหลนเนื้อดินดังเลือได้จาอาตามหาสัตโตเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้าตกวันลงเจ้ากินง่ายเจ้าก่อคนควายอาบองค์ทรงเกตเกลาเข้าเครื่องเต้าพญาสะเวยเข้าน้ำโพจันนาหารอันมีรถลายประการต่างๆมีหมู่คนอันมากหากเวทล้อมเป็นบริวารก่อไปสู่กวนตานเมื่อยามเจ้าเปื่อจากคือเขาของเป็นตานจริงปลงอาจยาอานัตมาจริงโอกาสกาถาวาวาตานิวาตกามานังโสตานังเทตาวาโรนิโพจะนังโพจะนาตินังสัมมาเทวาปะเวนจัตตาดังนี้เป็นเขาดูการะมาตั้งหลายขานิ่งใดมีใจไฟมาไข่ใดเสื้อผ้าและจินตาอาหารตันจงดาตานอย่าหือขาดอย่าได้เตะและดาญาจกทั้งหลายจงอิ่มด้วยข้าวน้ำผู้จันอาหารและออกไปตามเขาเตเตสุมากาเกโนตาวายาจาตั้งหลายอดบดได้ก็ร้องไห้กิเกลื่องไปมาว่าในเมื่อมหาลาเจ้า
ตอนบนแผ่จำเริญแก่เจ้าสี่ปีจากนี้เจียนจากไปบ่อยู่ผู้ค้าทั้งหลายหาติปังบ่อใดเป็นดังต้นไม้อันมีร่มกว้างอ่านตันหาการเสียนั้นแลพรโตดูลาเจ้าเฮาตั้งหลายไม้ต้นมีลูกนวลดอกบานงามมีร่มกว้างชายาเกิดมาในที่ไกลหนต่างเป็นที่อาศัยแห่งคนต่างหลายผู้ใดผู้หนึ่งตัดต้นไม้นั้นเสียมีสันดานเจ้าเมืองสิบปีมีโกฏมาขับเจ้าพระญาเวสานตาลันลาดเฮือปัดภาคจากเมืองไปก็โอปาไม้ดังอันแลเยโวธาคอนต่างหลายแก่ต่างนมเนาและปานกลางตั้งป้อมอขับทีเลขาหาบอดีปอกาทุนนาสามนาพรามก็ปาการร้องรำให้ตัวที่สาวาดุราเจ้าเฮาต่างหลายมวลมากะลิญญาอันขับเจ้าพระญาเวสานตันลาเหือปัดภาคจากพาลาด้วยกำเจ้าเมืองมาสนสอแก่เต้าต้นพ่อลวดขับนี้เป็นอันบอดีบอชอบบ่ประกอบโดยทำตันเฮือตันชาตันเฮือตานจังมาแลโลดปรากฏได้แลสิ่งแลเจ็ดลอยตัวอยากเฮือตานยิง700นางและแม่งัวนม107ตัวเป็นขนาดตั้งคาถาดยิงใจตั้งหลายและเสียงมี700สัตตากามมหาตานอันนี้มีเพศและมีเมื่อใดดังอ่านในกาลเมื่อนานอ่านสัจจันเกิดกองเป็นต้นว่าแผ่นดินลงและโดยข้างเป็นดังจากทางไปควรเพิงสะเพิงกลัวหนังหัวปองก็เกิดมีโดยเตจาลิธีแห่งบริจาคเจตนาแห่งพระมหาสัจเจ้านั่นแลตานสามิงตานางตาตามานีในเมื่อมหาสัจเจ้าเฮือตานดังอันเจ้าเมืองต่างหลายก็กล่าวว่าข้าแต่เจ้าโกเจ้าเมืองตั้งหลายครับเจ้านี้เหตุอันเจ้าโกเฮือตานดังหรือเจ้ามาดังยิ่งกว่าเก่าเหล่านั้นจ้าคนตั้งหลายฝูงหาบเอาตาแล้วจริงจากันว่าพระยาเวสันตละเจ้าแห่งหากาตามมือเฮาหาที่พึ่งบ่อใดจังเข้าไปสู่ป่าไม้ดงไพรเฮาจะเข้าไปไกลเสิงปงคาลาโพดายนั้นจ้าว่าอ่านแล้วเขาบ้องให้กิ้งเกลือไปมาเป็นดังโคนอันตัดองคาเสียแล้วนั่นเลนายการลันนั้นเทวดาตั้งหลายก็ไปบอกกล่าวเกรตาพระญาตั้งหลายในสากลจุมพูดบีบว่าพระญาโป
สานตาลาเจ้าตนเป็นใหญ่จากปดไปเป็นตาแล้วเต้าตนแก้วก็จากไปโซป่าไม้หิมมาปานว่าอันเหตุนานเต้าพระญาตั้งหลายมวลมาก็มาหับเอาตานจากเจ้าเวสานตาลาบุญเลืองแล้วก็กำไปโซบ้านเมืองแห่งตนโดยเหตุเทวดาบันดลนั้นแลพระมหาสัจเจ้าเพื่อตานวานนั้นก็เป็นการอันคำตาวันตกตามลับโดยไปเจ้าก็ไปสู่ปราสาทราชมนเทียนแห่งตนแล้วต้นแก้วจริงรำเปิงว่าโกจากไปไว้สาสางอำลาอย่างพ่อแม่เป็นเจ้าโดยราชโลดอันประดับดีส่วนนางราชมาทีก็กันิ่งใจว่ากูจากไปตามพระเวสสันตลาดจริงจังขอโอกาสไปดีนางเทวีก็ไปกับด้วยพระมหาสัจเจ้านั้นแลส่วนพระมหาสันเจ้าก็เข้าไปไว้ยังพระราชาบิดาบอกกาลิยานจากไปว่านั้นแลตาโตเวสานตาโลเหมือนนั้นตาเวสานตอนฮือตานราชลุดแล้วก็ฮือนางแก้วราชามาตีกับตั้งสองเสียโลกาก็ฮือก้อยขาดลงดินเต้าพระญาตั้งหลายพ่อแม่โลกก็เอาการไต่ตั้งไปพระมหาสัจเจ้าจริงจากับด้วยเจ้าราชกัญญาว่าเจ้าจงเอาการหาผู้น้องยังปองบายังแควนเบาส่วนตัวเฮาจากเอาจารีตนปีอานยังแควนนาพระมหาสันเจ้าทั้งสองจากการสารนี้แล้วก็ปาการเอาโลกแก้วทั้งสองไปวานนั้นแลตามาตังปะกาเซนโตสาตาราชากุมลังอาทายราชาโปเตจัทาลิกังสมโมธามานาปะกามงอัญญามันยังปิยังวะตุงปิงกะเวโดลาปิกุตังลายราชมาตีก็เอานางการหาจีอันนาจาด้วยกำจมเชื่อนยินดีใจก็เข้าไปป่าไม้หิมพานต์ด้วยประการดังกล่าวมานี้ก็มีวานนั้นแล
เจ้าเป็นสรณะก่อนสิ่งอันจากเลวสมปราณธนาแห่งมูลและศรัทธาตั้งหลายใหญ่น้อยบัดนี้การเทศนาธรรมการทานการก่อเสร็จเรียมลอยอาตมา หมอนน้อยจะขอปันจงใจงามแห่งมนสัตตังเลยตานตั้งหลายได้มีโจกหลังไหลลาโจกเดือนวันยามจงหลังไหลข้าวมังมนตูนนาเต้าเหมือนกันกูคนนิสองธรรมนี้จงเป็นพลากุศลจงมาบันดลเป็นพรแก่กล้าเพื่อกูคนนั้นแล้วโยจืนตีข้านิสองธรรมนี้จงจอยรักษาศรัทธากูไว้ยาเจริญดีบ่น้อยอย่าได้กล้ากล้ากล้อยยืนเจ้าให้บ้านและนาตานา
การทางนิติตังกิญาสังวันนายังตานาการปาลิเจตอ่านประเดประดาด้วยกาถาว่าได้209กาถานิติตาก็แล้วเต้านี้ก่อนแล้วสาธุสาธุสาธุการถูกพ้น3ทานกันพระสุทธิชาติอาจินนธรรมโมเมตตาแสดงธรรมทานกันคนที่เกิดปีเสือปีขาน209พระคาถาบัดนี้ปรมวลเรียบร้อยศรัทธาสาธุชนที่อยู่ต่างบ้านอยู่กรุงเทพก็ดีอยู่ต่างบ้านต่างอำเภอฟังคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์และนบน้อมร่วมกินร่วมตานสืบสานประเพณีตั้งธรรมหลวงณวัดโลกโมลีเดชเมืองเชียงใหม่บัดนี้จะได้นบเข้าเกณฑ์ถวายปูจาการเทศคนเกิดปีขานในนามคณะกรรมการขอนบน้อมกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระครูสิริเจติยานุกูลเลขานุการรองเจ้าคณะภาค7ผู้ช่วยเจ้าว่าพระอารามหลวงวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพท่านก็เกิดปีขานคือปีเสือจะได้นบเข้าเกณฑ์นบน้อมถวายบูชากันเทศศรัทธาท่านใดที่จะร่วมบูชาในการเทศกันนี้การปีขานคือเสือเป็นสัตว์ใหญ่เป็นสัตว์ที่น่าเกรงขามมียศมีบรรดาศักดิ์เพราะฉะนั้นใครบูชากันนี้เพื่อนว่ามีอานิสงส์นักนะครับจะเป็นเจ้าคนเป็นนายคนโดยเฉพาะปีนี้ 2564 เพื่อนทำนายไว้ว่าจะไปเป็นใหญ่สืบไปโดยเฉพาะข้าราชการทำงานนะครับจะมีหน้าที่ตำแหน่งเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเพื่อนทำนายไว้ตามพระกระเตือนทำพระเจ้านะครับพระผู้อาจพระเจ้าสิบชาติพอดีเพื่อนทำนายไว้ตอนนี้กราบอาราธนานิมนต์ท่านพระครูสิริเจติยานุกูลเข้าประเกณฑ์กันเทศนิมนต์ครับอาสาทาให้หอมใส่ขันนี้ได้ครับผมใส่ขันนี้พี่ใส่ขันนี้แล้วเดียวท่านพระครูจะได้ยกเกณฑ์ท่านเดียวครับปีเสือครับปีเสือหรือว่าปีขานไม่หรอกนี่ขาดปีวัวไปแล้วรู้ทีมปลานะไปใส่ขานการที่3ปีขานนะครับทานอาการปีขานโยกเข้าไปเลยครับพี่ยกเลยยกนะใส่ได้นะครับบูชาได้เด้อเอามาที่หลุมเอามาที่หลังก็ใส่ได้ยกมาช่วยกันยกประเคนอธิษฐานศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านก็อธิษฐานนะครับศรัทธาที่อยู่กรุงเทพโดยเฉพาะเรือนแม่อุมาเทวีนะครับอยู่กรุงเทพหลายๆท่านฝากพระตังจากจตุปัจจัยมาก็ตั้งใจนะครับรัดนี้ไปรับน้ำญาติอนุโมทนาพระคุณเจ้าจะได้อนุโมทนาแล้วก็ญาติน้ำหมายตางสื่อไปนิมนต์ครับยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาจยะสิทธิฐานังลาภังสุติปะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจะญาสวาสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโลโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจจังวุฒาปัจจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะ
ลังสาธุสาธุสาธุในนามคณะกรรมการก็ขอขอบคุณพระคุณพระคุณเจ้าเมตตาแสดงธรรมบรมเรียบร้อยวันตามีพันเตสัมปังอาปาราทังกามันทามีพันเตเมยังกาตังปุญญังสามินานุโมทิตังปังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิจัตตารุธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุทานนักการขันทวนสามเปิ้นว่าท่านใดฟังธรรมอานิสงส์ในกันนี้ปูจาธรรมบทนี้ผู้นั้นเป็นผู้ที่มีความบริบูรณ์ด้วยแก้วแหวนเงินคำทาสีตาสาจ้างม้างัวควายเมื่อตายไปแล้วจะได้ไปเกิดในสวรรค์มันจะมีนางฟ้าเทพยดาอักษรแวดล้อมด้วยบริวารเสวยสุขในปราสาทแก้ววิมานคำเพราะฉะนั้นคนที่เกิดทานนักกันตั้งใจตะกี้เรียบร้อยการผูกทวนสามหลังจากนี้ไปคนเกิดปีเถาะวันนประเวศพระใบดีกาวรัญโยวัดสันไปเหียงนะครับมาหรือยังครับเอามาแล้วกล่าวกับผมในนามคณะกรรมการขอนอบน้อมกราบอาราธนานิมนต์นะครับนิมนต์ขึ้นธรรมาสแก้วเลยศรัทธาที่ปีเถาะมีเกิดคนไหนเกิดปีเถาะคนไหนเกิดปีกระต่ายเจิญครับคนเกิดปีกระต่ายคนเกิดปีเถาะปีกระต่ายตอนนี้ลำดาพิธีการจะไปไวน้อยนะครับเดี๋ยวสักกับมีเวลาจะเล่าความเป็นมากับเกี่ยวกับการแสดงธรรมนะครับมหาเวสสันดรชาดกเพิ่นมีอานิสงส์อย่างใดมีมาอย่างไรเดี๋ยวสักครู่จะได้อธิบายอธิบายให้ฟังคนเกิดปีเถาะด้านหลังมีไหมขอรับถ้ามีแล้วขึ้นมาด้านหน้าเลยจะได้มาจุดเทียนคนเกิดปีเถาะแม่เกิดปีเถาะก็เจิญนะครับปีอย่างครับปีเกิดกันเอาเข้ามันนี่ก่อนเอาครับผมตอนนี้เราปิดแมปเนาะมันโอ้กันจะให้หูเรื่องเนาะอู้แอบขออนุญาตเปิดแมปอู้เหตุกรรมบอกให้หูเรื่องสุมาเตจะได้ฟังชัดช่วงนี้โควิดเจ้าหน้าที่เพิ่นเกิ้งมาที่ประตูวัดละเข้าไปได้เพิ่นเอาซุ้มไปตั้งหันละนะครับมันมีละในโควิดวันนี้สืบชะตาเทศกรรมจะสืบชะตาเสร็จปัดเคราะห์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยพิธีกรรมสืบโหราชะตานิมนต์พระคุณเจ้ามาหรือยังครับมาเตื้อมาแล้วก็ขอนิมนต์บนศาลาบนธรรมาสเลยศรัทธาวันนี้เราเป็นวันมงคลจริงๆนะครับ3บุญท่านครับเทศมหาชาติหนึ่งโดยปกติเทศมหาชาตินี่ก็ใช้ในเวลาเยอะทั้งวัน13กันศรัทธาขึ้นพอละกันละชั่วโมง13ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยแต่วันนี้มีเรื่องมาแทรกอีก2เรื่องใหญ่ๆ1สืบชะตามีเศรษฐีมหาเศรษฐีเพิ่นมาสืบชะตาพ่อเศรษฐีแม่เศรษฐีทุกท่านเป็นเศรษฐีหมดเพิ่นว่าคนเราเศรษฐีเรานับไม่ได้ใครเป็นเศรษฐีมากน้อยเรานับไม่ได้1 บาทก็เป็นเศรษฐีได้ถ้าเราภูมิใจคนบางคนเพิ่นมามี100 ล้านเพิ่นยังว่าประเทศเศรษฐีแต่บางคนมี10 บาทก็เป็นเศรษฐีแล้วบางคนกึดอันเพราะฉะนั้นเราภูมิใจเราเป็นเศรษฐี1นะครับวันนี้เรื่องที่2เราสืบชะตาเรื่องที่3ทอดผ้ากฐินสำหรับด้านวันนี้เราตั้งผ้ากฐินคุณแม่แต่งชุดมางามแต่เจ้ามาหันเหมือนเทวดาลงจากฟ้ามาเดินขึ้นวิหารมีใจพร้อมลูกเต้าหลานเลนมาทอดผ้ากฐินถ้ามาบอกนะครับจะได้ยุติการสกรรมตอนนี้มีเวลาขอเห็นน้อยนึ่งก่อนผ้ากฐินปีหนึ่งปีหนึ่งมีแค่1 เดือน1 วัดรับได้1 กอง1 วัดรับพระรับได้รูปเดียวเพราะฉะนั้น1แล้ววันนี้วันที่เท่าใดวันนี้วันที่19วันที่เฉยๆย้ำ2564แล้ววันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์อย่างใดศรัทธาฟังวันนี้วันที่19 พฤศจิกายน 2564ปีหน้า
19 พฤศจิกายน 2565 เพราะฉะนั้นมีวันเดียวคือวันประวัติศาสตร์ปีหน้ามันมีแล้วหรอ64อ่ะมันมี65เป็นก่อนอูเตก่อนนะ เพราะฉะนั้นการทอดกฐินคุณแม่จะเป็นวันประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้วัดโลกโมลีแล้วยิ่งสำคัญไปกว่านั้นวัดโลกโมลีเป็นวัดประวัติศาสตร์จริงๆเจ้าเมืองเชียงใหม่มาสร้างเราภูมิใจได้เลยผมเคยถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเจ้าวาดพระบรมธาตุดอยสุเทพรองเจ้าคณะภาค7พระเดชพระคุณหลวงพ่อดำริถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกครับหลวงพ่อแปลงวัดนอกปัจจุบันก็10กว่าวัด16 17 18วัดแต่ละวัดใช้จตุปัจจัยเยอะหลวงพ่อจะเอาสตังค์ที่ไหนมาแปลงหลวงพ่อปราโลกไว้ว่าอาจารย์พอไปเตนอวัดไหนศรัทธาเคยอุปถัมภ์เมื่อครั้นโบราณก็ดีเคยสร้างก็ดีถึงเวลาจะกลับมาเองแปลกออกวัดโลกโมลีแต่ก่อนจะมีอย่างสวิหารมีก็เจดีย์องค์ใหญ่องค์เดียวแล้วเดี๋ยวจะเล่าประวัติเรื่องวัดโลกโมลีเจดีย์องค์นี้มีความสำคัญอย่างไรกับเมืองเชียงใหม่นะครับจริงก็แม่ปีนี้แม่มาเป็นเจ้าภาพปีก้อนก็มีวัดโลกโมลีฟื้นมา 2544 ปีนี้ก็เหยียบ20 ปีมันก็ครับบางคนบอกเคยเข้าวัดกล้าเข้าวัดวันนี้เพราะฉะนั้นเราถึงเวลาเราจะกลับมาเองเนี่ยพูดว่าที่ไหนเราเคยสร้างอยู่ตรงไหนทำบุญที่ไหนถึงเวลาจะกลับมานะครับแล้วยิ่งสำคัญไปกว่านั้นวัดโลกโมลีเป็นวัดพระมหากษัตริย์ธิราชสร้างโดยพระเมืองเกตเกล้าแล้วที่นี้มีความสำคัญตั้งแต่ขั้นเริ่มต้นสร้างวัดพระธาตุดอยสุเทพตรงนี้เป็นที่พักสงฆ์สมัยนั้นอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเข้าสู่วัดโลกโมลีที่เนี้ยแถวเนี้ยเป็นที่พักสงฆ์ไปหมดเลยเพราะประชาชนพระสงฆ์มาจากทั่วสารทิศเยอะนะครับ 1916 สร้างพระธาตุดอยสุเทพนะครับหลังจากนั้นต่อมาสมัยพระเมืองเกตเกล้าครองเมืองเชียงใหม่ครั้งที่2ประมาณปีพุทธศักราช 2070 หลังจากพระองค์ไปสร้างบูรณะพระบรมธาตุดอยสุเทพละแต่ก่อนพระธาตุดอยสุเทพไม่ได้สูงไม่ได้ใหญ่สูงแค่3 วา 2 ศอกมันปังลงพระเมืองเกตเกล้าครองเมืองครั้งที่1ก็ขึ้นไปแปลงใหญ่ขึ้นปัจจุบันเนี่ยเป็นองค์พระธาตุดอยสุเทพปัจจุบันนะครับหลังจากนั้นพระราชโอรสขึ้นมาครองเมืองคือเท้าไซคำกับแปลงสาราลายรอบพระธาตุดอยสุเทพพระเมืองเกตเกล้าขึ้นมาครองเมืองเชียงใหม่ครั้งที่2ราวปีพุทธศักราช 2000 ประมาณ 87 88 89 2070 มาแปลงพระบรมธาตุวัดโลกโมลีหลังจากนั้นสิ้นพระชนประมาณ 2080 87 88 นำพระศพมาโปรงศพที่วัดโลกโมลีและก็ก่อเจดีย์กุฏก่อปูในวัดโลกโมลีสถานที่ตรงนี้ลำดับต่อมาพระนางจิรประภามาครองเมืองเชียงใหม่ 2088 อุปถากวัดโลกโมลีแห่งนี้ในหนังเรื่องสุริโยไทยไปดูได้นะครับเนี่ยวัดโลกโมลีมีความสำคัญกับแห่งนี้หลังจากนั้นนะครับวัดโลกโมลีก็ล่มสลายไปต่างกาลเวลาพศ 1984 2101 บุเรงนองยึดเมืองเชียงใหม่เมืองอโยธยารามเทพนครอยุธยาได้ตกเป็นเมืองขึ้นของต่างประเทศไป200 กว่าปี 2317 พระเจ้ากามิลัมมาฟื้นในเมืองเชียงใหม่แต่ว่าโลกโมลีไม่ได้ฟื้นแต่รอลำดับจะถึงสมัยพระเจ้าแก้วนวรัตน์มาฟื้นในวัดโลกโมลีต่อมายุคสงครามโลกครั้งที่2กันล่มไปแหบเตื้อ 2544 พระเดชพระคุณหลวงพ่อมาฟื้นในวัดโลกโมลีขึ้นมานะครับโดยเฉพาะที่ท่านนั่งทุกที่ท่านนั่งอยู่บนนี้เป็นที่หล่อด้านล่างสมัยก่อนยังมีอย่างเสี่ยงเตื้อองค์พระพุทธปฏิมาองค์นี้นามว่าพระพุทธสันติจิรบรมโลกนาถรอพระเศียรอยู่ตรงนี้เนี่ยด้านล่างเนี้ยนะครับแล้ววัดโลกโมลีใครจะไปกึศเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชนามว่าสมเด็จพระสังฆราชโมลีเคยอยู่ที่เนี้ยเพราะฉะนั้นหลายอย่างเกิดที่นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดที่นี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คณะเจ้าภาพและศรัทธาทุกท่านเราภูมิใจได้เลยเรามาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับบุรพมหากษัตริย์เคยมาประทับสมเด็จพระสังฆราชเคยประทับเราอาจจะเป็นข้าราชบริพารก็ว่าได้เป็นคุณนางอมาตย์ก็ว่าได้เป็นนางสนองพระโอษฐ์ก็ว่าได้เหมือนคุณแม่เนี่ยงามเหมือนนางสนองพระโอษฐ์ดูแลพระพุทธเจ้าหลวงสมัยก่อนอุปมาอุปไมยว่าอันนะครับเพราะฉะนั้น
วันนี้นะครับเรามางาน3งานใหญ่ๆเทศมหาชาติตั้งธรรมหลวงเฉพาะงานเทศมหาชาติก็ถือว่าเป็นงานใหญ่แล้วท่านฟังตั้งแต่เจ้าพระคุณเจ้ามาหรือยังครับนะครับโอ้ไปตั้งแต่ลืมละตอนนี้ท่านพระครูประหลัดธินวัฒน์ญาณสิทธิวาทีมาละอันนี้ก็เป็นท่านนักเทศธรรมะทองประจำประเทศไทยเสียงม่วนเดี๋ยวบูฟังเทศเด้อใครจะเติมกันเทศกันทำได้แล้วท่านพระครูประหลัดกับเปลงวัดนักนะครับไปเปลงพระธาตุหลายๆพระธาตุเพราะฉะนั้นศรัทธาเขาช่วยกันวันนี้เรางานใหญ่เฉพาะเทศมหาชาติตะกี้อู้ไปมีคาถา 1,000 พระคาถานักบอกนักนะครับมี13กันนะครับคาถานัก2ฟังเทศมหาชาติแล้วสืบเจตาวันนี้พระคุณเจ้าประมาณ9รูปเจริญพระพุทธมนต์มีพระคาถาบทหนึ่งศรัทธาตั้งใจฟังเด้ออาเสวนาจะพาลานังปันทิตานังจะเสวนาปูชาจะปูชยีญาณังเอตัมมังคลมุตตัมมังคาถามงคล38เพราะฉะนั้นมงคลเกิดขึ้นกับศรัทธาอันเนี้ยสืบชะตาลำดับต่อมาทอดผ้ากฐินทอดผ้ากฐินก็ถือว่าเป็น1เพราะฉะนั้น3งานคือ1หมดนะครับสาธุสาธุเอามาแล้วศรัทธาเด้อคนใดศรัทธาทุกท่านครับองค์พระธรรมเทศนาเดินทางมาแล้วนะครับพระใบดีกาวรัญยูวัดสันปะเหียงวันอประเวศการผูกทวน4ปีเถาะลำดับนี้ไปเรียนเชิญคุณแม่ทัศนันศรีคำมากวินได้เป็นประธานจุดเทียนส่องธรรมขอกราบเรียนเชิญครับเรียนเชิญคุณแม่อีกครั้งหนึ่งครับจุดเทียนส่องธรรมครับแม่แม่เอาเทียนเล่มนี้จุดเทียนนี้นั่นแล้วก็จุดเทียนส่องธรรมเลยนะขอรับศรัทธาที่เกิดปีเถาะอยู่ที่บ้านก็ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมเทศนาการผูกทวน4วันประเวศเจ้าหน้าที่ลั่นกองใจจุ่มนมเทวาฮับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมื่นโลกอาถาจักรวาลเทวดารักษาวัดโลกโมลีเทวดารักษาพวงแก้วอารามหลวงลูกค้าเทวดาอินพรหมยมยักษ์พุทธนักน้ำปรมัยส่วนเจ้าจุตนจุองค์ณโอกาสบัดนี้ตามมันเตสนาตานาขันก็ฟังกันจนเสียงสอนบัดนี้ก็มาล้อนวันน้ำประเวทป่างเมื่อพระตนวิเศษจือเวนสันตดรจากพระนครเพื่อไปบวชเจอพระบวชเป็นราศีที่เขาวงโกฏกีรีป่าไม้ดังพระคาถาบอกไว้57พระคาถาบัดนี้ผู้ค้าตั้งหลายอ่านจุ่มนุมกันบนวิหารหลวงองค์อุโบสถอารามวันโลกโมลีตัดดินีขอกรมกราบอาราธนาลูกศิลพระพุทธเจ้าโตนหยุดโยนขึ้นนั่งธรรมาแนวเทศนาธรรมอนุกรรมปิมังปะชังอาลาธนังกะโลมังสุนันโตฟังลาฟังลามูลาสดาตังตั้งเด็กยิ่ง
ใจหนุ่มเท่าปากันมานั่งฟังธรรมนี้นาข้าเจ้าจากเตดนอนยไปมหาจาเบสันดรนั้นการงามดีบ่อน้อยก็มาจากที่ถ้อยเดิมกันทวนสีจากได้ไข่จีจากทางตามกำงามแห่งพระเป็นเจ้าจากได้ไข่เตดยังวันประเวทกันตั้งนั้นสำเร็จมีคาถา57บ่มากตามกำหากจากได้ไข่ไปนาสาธาตังก็มานั่งยังยายเบ็ดเฝ้าเอาใจเข้าตั้งบนเพื่อเป็นกุศลสืบไปนาได้เถิงสุขในโลกนี้โลกหน้าได้พบพระศาสนาองค์พุทธเจ้าแห่งอาริยเมตไตรนานจากได้สืบเศร้าหนอมไปตั้งจิตตั้งใจเป็นบุญจากได้หนุนส่งอยู่ศรัทธาบ่ได้ดิ่งลูไปอากาเอาใจใส่ตั้งศีลธรรมตั้งบุญกุศลมากปวงหลวงหลายอันยังใหญ่บ่น้อยปาการเก็บหอบยอมสะสมเป็นบุญใหญ่กว้างจากได้ก่อสร้างตาไปมีความสุขในสวรรค์เมืองบนบอกกาดแก้วสุขในแหล่งลาเนลปานเจ้าแต่ดีลีขอสาธาจงมี
ใจไฟกุศลที่ได้ทำในวันนั้นขอสาธามีความสุขกายสบายใจนึกเกิดสิ่งใดสมมโนในไฟอ้างมีพละกำลังเหมือนแจ้งสารปังปายตัวเอกอ้างวันหน้าก็มีผิวพรรณขาวใสดุจจะดังทองตามีความสุขกัญญามากเหลือหลายตั้งโลกาภัยปัญญาใหญ่น้อยอย่าได้มากังกัดเวทแปดกัญญาแห่งมูลสาธาตันเจ้าสมประสงค์นั้นตามกรรมมักกรรมภาธนาแห่งมูลสถานในขวงแก้วอารามโลกโมลิสันธานตัดตินนี้ได้มีโจกหนอมีใจธรรมวันปเวทนิยสัยเป็นธรรมจตาแห่งปีเทาะหรือว่ากระต่ายนานามวนเล่นได้สืบเส้นหนอตาบุญเหมือนจูหนอคนวันนั้นและนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตปันตินเทอังคารจันเตมนุนเสติสวากุหิงวัตตาปัมปันโตติปุจจันติลำดำธรรมันเตสัตนามาลอดถึงสีเต้ายอดกันสามตลาดจังเตียวตาเตียวไตเข้าสู่ป่าไม้ไพศาลการเต่าหันคนหนุ่มเท่าตันจริงตันเราจะทำด้วยกำงามที่ถอยวัดดูลาสู่ใหญ่น้อยตั้งหลาย
สู่ยังเคยผ่านพายไปสู่ในที่อยู่เขาวงกลจะหรือจะมนุษย์สาอันว่าคนทั้งหลายมวลมากเขานั้นก็หากหูขียาว่าพระบุญนาเวสสันดรได้ปากจากนครที่อยู่เตียวมาสู่แดนกายเขาก่อนย่อไปน้อมไว้วางกาพระนอไทยบุญมีอันวาดดอยวงโกฏคิรีนั้นใสอยู่บ่อใจไกลเมืองเราและนาเดนาบุญตั้งเหตุดังอันกาถาพันธนาพระพุทธเจ้าจริงกล่าวจิเตสนาวาดุลาสาลิบุญผู้จลาดอันว่าเวสสันตลาดนั้นเราพาลูกเต่าและเทวีจากปุรีที่อยู่หมายไปสู่ดงนากันเต่าหันคนเตียวมาดังอันเต่าเจืองจันจริงจะทำเป็นกำงามบ่อเศร้าว่าดูลาสู่เจ้าทั้งหลายเฮยมวลหมู่อันว่าเขาวงโกฏอยู่ที่ใดจ้าจุงใครจะบอกกล่าวเฮอหูข่าวตามมีเจ้ากุลีหนุ่มเทาเขาก็หาหูเก่าขี้ยาว่าสิการสันตลาลำบากเหตุได้ปันปากจากเมืองมาเขาหากโอนคุณนาบ่อนได้ก็มาลองให้ยอมกันแล้วยอมมือพันบองกล่าวว่าข้าแด่ตันเต้าบุญมีอันว่าเขาวงโกนกินลีนั้นโสดอยู่ไกลไหลโยดกันนาเตตาลกาอันว่าเด็กน้อยจาลีและกันหาเขาหันยังพลาลูกขามวลหมู่อันมีอยู่หิมตางสองนอควางอ่อนน้อยก็มีใจไฟห้อยใครได้ลวดร้องไห้วอนขอโอยนอลูกกันเทวันดาก็อินดูสองขาแก่นไทยจริงบันดลกิ่งไม้โน้มลงมาพอหัตถายิบได้พระนอไทยผู้เป็นพ่อก็บิดสองนอโบตาส่วนนางผู้โสภามาตีน้อยอ่อนงันกิ่งไม้ย่อนภายพันปุ่นดีอาศจันน้อยนางก่อนยอดซอยสาธุการว่าโอยน้องดังนี้ก็มีแลอันว่าต้นไม้ตั้งหลายอันหาจิตใจบ่อนได้อาศัยซึ่งการห้องให้แห่งกุมารก็บันดาลอ่อนน้อมมีกินการก้มลงมาสิ่งนั้นนาแต่ก่อนก้มบ่ผ่อนเคยหันปุ่นดีอาจันลายลาควันน้อยอาปุนกัวท่านนั่งหัวเยือกยาวด้วยเตจาแห่งเต้าบุญนาตินี้จังจะด้วยหนทางเส้นใหญ่อันมหาสันใจเจ้าจังไต่ตั้งไปดอยดงไผ่ซื่อนาชื่อว่าสุวรรณกิรีหนทางมีป่าใหญ่หาโยดไฟเป็นตะลาถ้าหาจากดอยดงนาไปหน้าตั้งดันป่าไก่โหแถมหาโยดเป็นไม้จักมีแม่น้ำลึกลายเป็นชื่อว่าโกนติมาลาถ้าจากนั้นไปหน้าเตียวดังป่าไก่จอยวอยจังหลอดดอยกว้างใหญ่มีชื่อว่าอัญชนากิรีหนตั้งมีติดต่อดอยเป็นจอลึกจัน
เตียวสอดดันบอนจอบก่อนจังไปลอดบ้านกว้างมีชื่อบ้านนาลีหันตะคำตำดงลามไกนักโซแถม10 โยชน์เป็นตะลาก่อนจังลอดปาลาปุลีสีกษัตริย์บุญมีเจืองเจ้าจากเจตุตลนครนั้นเล่าเตียวไตเข้าป่าไม้ดงเขียวท่านวันเดียวก็ลอดย้อนเทวดาสอดเล็งหันได้ปากันมวลหมู่ย่อหนตั้งอยู่หือสันเปิงสีเจืองจันบุญมีไปลอดปุรียังเตจาลาจาตั้งสีกษัตลาองค์อาจไปลอดก็ยังจอดศาลาตัดคนมาไปเขาออกอยู่ไปนอกปุรีนางมาตีน้อยนอก็ปาดฝุ่นอันปอปานตาแห่งมหาสัจเจ้าแล้วนางก็คันนิ่งเล่าในใจว่ากูควรไขโอกาสเนื้อเจ้าเจตลาดได้หูว่ากินกูสามิกาได้เตียวมาลอดแล้วยังเวียงแก้วราชธานีการนางคันนิ่งมีดังนั้นแล้วก็กาดแก้วกาพากเตียวออกจากศาลาคนนำหน้ามวลหมู่ได้พำรู้เล็งหันก็มีแลยามนั้นเจ้าเจตลาดหานนางน้อยนาดมาตีปุมีหลังคณะดีงามแง่ก็มาหอมแห่เป็นปริวานแล้วถามอาการยังข่าวว่าดูกาลาแม่มาตีมาอยู่นอกปุรีตินี้แต่ก่อนกี้จะลือจะจุมโยธาหนุ่มเทาอันเคยอยู่เฝ้ายังยายจ้างปังปายที่เคยขี่ลาไว้ที่เสียในเป็นสันไดนั้นเล่านางอยู่นี่เต้าตนเดียวจะลือเมื่อนั้นนางมาตียอดซอยก็ตอบถอยกำไปเจ้ายังใจหนุ่มเท่าได้หูเก้าไปตามมีเจ้าปุลีหูแล้วก็การแก้วไปไว้ตนเต้าไทยปุลีเต้าภูมี60,000 ตนยันรู้ยังกำมาเก่าก็ฟังเฝ้ามาปานลวดเอากันห้องหายอยู่ตีไกลพระบุญหนาแล้วใครจะทำข่าวว่าตั้งแต่ตั้งเต้าห่อใจอ่านว่าโลกาภัยน้อยใหญ่ความโศกไม่เครื่องขี่หากว่ามีแก่เจ้าจะลือแถมพักกัน1 เจ้า10 ปีในน้องภาพคำขอคันตาสีมาตั้งฝูงปัญญานาลาดบ่มีพัญญาตโลกาบ่มีโศกาคิงคอนบ่ตุกลอนอันจะลือพังการ1 หมู่ลีปนมวลมากจางมาลดลากมีหลายไปเป็นสายบ่เตรียมลาดหรือเจ้ากาดเมืองมาด้วยข้าศึกนาลายแลพาแปะแก่ลานยาเจ้าไก่กาออกจากหือปนชากจากเมืองมามหาสันโตส่วนว่าพระมหาสันเจ้าจริงบอกเล่าอันมาแก่เจ้าปาลาเจตลาจริงโอกาสกาถาว่ากุศลันเจวะเมอันนามันยังดังนี้เป็นต้นดูลาเพื่อนตั้งหลายเฮาอยู่ในเมืองสุขมากบอกกันอยากอันใดบ่มีภัยอาพาธบ่มีพัญญาตกังวลกับตั้งปิตาตนตีลาดกำตั้งปัญจลาด4 ปีด้วยเทแต่เฮามีหือจ้างมงคลตัวพาเสือตัวลำเลิศปัจจัย
ทานไปแก่พามกาลิงกาลาดเจ้าเมืองเข้าอำนาจโกดาขับเฮาไกกาออกจากปัดปากจากเมืองมาเฮาจางไกกามาสู่ในที่อยู่เขาวงกลปุ่นแลเหมือนนั้นเจ้าเจตลานก็โอกาสขี้ยาวาแต่มหาลานเจ้าบัดนี้เต้ามันดีเครื่องขี่ฮอนหายขอเจ้าอย่าคายนี่ไก่จุงมาอยู่ในเวียงใจเจตลาดได้เสวยอำนาจเมืองมูลเป็นเต้าคุณตนใหญ่แก่หมู่ไพรปัญญาเจ้าจุงมาบรรเทาทุกข์ฮ้อนบ่โศกคอนโศกาตาหังจินปาอาหารเขาสาลีมีมากน้ำเพิงน้ำมินหากมีลายเจิญตามสบายเตือนว่าอ่านแล้วเวทสันตโลอาหารยามนั้นเวทสันดอนตันเจ้าจริงตันเล่ากำดีว่าดูแลเจ้าปุรีสิ่งใดไม่ม่วงมากเจ้าตั้งหลายหากนำมาเฮาก็ปฏิฆาหากาหับเอาแต่แรกเป็นของแค่แก้วปูจาองค์พระปิตาติลาดขับเฮาฮือกากาดจากเมืองมาเฮาจังไปอยู่ปั๊มพันตาเขาวงกลปุ่นจะแลเฮาตั้งหลายมวลหมู่กวนไปอยู่ที่ตั้งใดเจ้าตั้งหลายจุงได้ไขโอกาสยามนั้นเจ้าเต้าปรัญญาเจตลาก็โอกาสคำจาว่าพันล้านจาจุงจากอนุญาตผู้ค้าตั้งหลายจังโอกาสวันตนายังพาปิตาติลาสันใจหูสภาวะอันหาโทษบ่ได้คนใจบ่ตันมาขอพานลานจาย่ำไปสู่ที่อื่นเจ้าเจตลาดจืนโสมนัสสาเขาจริงมาลิงน้อมอยู่แวดล้อมเป็นปริวารแล้วเจ้าผู้บานกำไปสู่เมืองสีปีดังเก่าดิลีและนามหาสัตโตส่วนว่ามหาสังเจ้าได้ยินคำเล่าเก่ากำงามเจ้าบ่อาจกลับตามใจได้จริงกล่าวไว้ไข่จาว่าดูลาเปื้อนตั้งหลายเฮยมวลหมู่เฮาจังขึ้นสู่สำนักปิตาเบื่อแจ้งบอกพระญาตนใหญ่หูสภาวะอันหาโทษบ่ได้ว่าอย่าไปแลว่าอันว่าเต้าสนใจที่ลาดนั้นเป็นใหญ่ที่แต่นั้นเต้าบ่จากใจขับจำไข่กำหือปัดปากที่แต่หากเป็นเจ้าเมืองข้ายินเครื่องใจเกียรติหือปอข้าใส่ตันตะกำบ่อันก็จางกำจานปอแห่งข้าปาดปากเนรเทศบอกข้าเป็นเหตุตนเดียวแหล่นนาราชาโนยามนั้นเต้าบาลานจาตั้งหลายจริงเก่าว่าเทวาคาแด่มหาราชาเจ้าพิว่าปวันติการเล่าอันใดอยู่เวียงใจเจตุนตลาดเป็นเจ้าทะลงอำนาจเหนือเมืองเจ้าบ่ยินเครื่องสร้างสิ่งจังสมฤทธิ์ยิ่งจุภการพระผู้บานเป็นเจ้าจริงโอกาสเก่าคาถาวานเมสันโนมติอันติลาจัสสาดังนี้วัดดุลาเจ้าตั้งหลายเ
เฮาบอกคงควายเป็นใหญ่เป็นเจ้าแก่ไพรปัญญาเป็นเต้าพระญาสอนไปลาดเฮากากาดจากมือมาพี่ว่ามาอยู่ปาลาเสาเมยลาดเจ้า4 ปีและอามาเสนาตั้งพระมนาปโลหิตาก่อนจังได้พี่เถียงกันกำเดือดนั้นจังมีมากำอันนั้นหากบ่ใจเฮาจังปากันไปอยู่ในเขาวงกลปุญจแลที่นั้นพระญาเจตลาดก่อนได้ยินโอกาสกำจาเห็นพญาเวสสันตลาดจาข้าวกองการตำสังกาลปูจาปันดาโดยติสาตั้ง8 อันวงเวทด้วยภากังและอาสนะแก่พระมหาสัจเจ้าก็ต้องแต่งเป้าเป็นปริวารเสียงจีลาการขึ้น1 ตนนอกแก้วก็ออกจากศาลายามนั้นเจ้าพระญา60,000 ตนไปส่งพระตนสัมปนแก่นไทยเสียงหนทางได้10 โยชน์ยานาพาลังจาก็อยู่ป่าหิมปานปัญญาเจ้าทั้งหลายจึงกล่าวว่าข้าแด่มหาราชเจ้าคนทั้งหลายผู้ชาลาดหากโอวาทสันใดผู้ข้าทั้งหลายจักใครบอกกล่าวกันว่าเต้าพระญาจังได้บวชเป็นฤาษีมีใจดีเตียงมันบ่มีใจคอนวันในกรรมฐานยอมจำเริญญาณตุกคำเจ้าตาอันจงเอาลูกเต้าและเตไปอยู่เขาวงกลกิลีโดยอันหนึ่งมีชื่อว่ามาตานาตังเจตาอนุสยิงสูเต้าปรัญญาเจตลาดไขโอกาสเขตดงนาคาแด่พลัญญานอลาเจ้าจุงนาสู่หนเนือพระตนแก้วจุงย้ายไปคนขายสู่ตินดอยอันชื่อว่าวิปุลาอันดาสเต็มโดยไม้ตั้งหลายอาหารยังยายเย็นกวนลำเมาเอาใจจักได้หันน้ำใส่เกตุบันดีอันไหลมีแต่ต้องดอยอาหารเลิกมากมีพร้อมพักด้วยปูปลาและเต่าน้ำมีตุกพำกำลากเพียงงามไหลตามเย็นใสจะลาดพระราชาเจ้าอาบและดูดกินจึงมีความชื่นจอยด้วยลูกน้อยและปิญาราชาเลี้ยงนันนานันโยจักได้หันไม้นิโคต้นใหญ่มีกิ่งก้านไขว้สาขามีลูกนาซาสว่างมีลมกว้างเย็นดียังมีดอยกิเลลูกหนึ่งมีฝูงสากุณาลายต่างๆสีดำดังขาวแดงเขียวขาวแสงลายดอกบินลายหลอกจริงกันมีลายพันลายลากินนาลีนาลอนหากวินเต้นครับฟอนเล่นกวนเมามีสลาอันเหล่างามชื่อว่ามุจลินไว้นาพินหนเนื้อช่วยวันออกอันมีดอกปานและจังก้อนเขียวขาวอ่อนแดงดังมีสีตังนานายามนาพาลานจาเจ้าฟ้าจักหันยาแปดเขียวงามในวันนาลามป่าประกอบไว้
ด้วยสองจำพวกอันพองเป็นลวงบวงดอกและลูกควรเป็นตีถูกเนื้อเปิงใจแห่งพระบวงไข่กับอากำตังลูกลาและอากาศญากำปาลันจาปนโดยอันเป็นหอยตั้งน้ำก่อนเจียงไตซ้ำยาบแทนดิลีจากหันมีโบกาลนีอันมีสีเจงจาตุลานเสมอกันมีหลายอันหลายแหล่เต่าน้ำแพปูปาวายเฮไปมาพาภาพมีตาลาเพียงงามน้ำลำเย็นสาลาปุนดีใครอาบและกินบ้านนั้นศาลาตั้งโมหตั้งอยู่หนอีสานโบกลนีจงมีเลี้ยงชีวิตด้วยลูกเต้าและเจ้าญาเอวังวนเตเต้าปรัญญาเจตลาดกันไขโอกาสมนต่างก็มาตลาไว้15โยชน์แก่มหาสันเจ้าก่อลำเปิงใจว่าข้าเสือไก่และไก่จังมาการตำลายแก่เจ้าหลันสีจริงฮือพลันเจตบุตรนั่งสอนสุดดีไว้มาพักษาประตูป่าไม้หิมปานท่านจงพิจารณากันในนอกคนเข้าออกไปมาแดดเตออันว่าตนนอกแก้วได้ยังอยู่ที่นั้นกันว่าถึงวันบุกเจ้าก็ได้ไปสู่เจ้าพ่อนาหุ่นเนื้อไปถึงที่แม่น้ำยำสุริยะลังสีเจ้าก็ปากันมานั่งใกล้ฟังนาทีอาบมาเย็นสลามจิตใจสวยโปกาอาหารใจจ้ายามนั้นวิสุทธิกรรมเทวบุตรวิเศษลงสู่เขตเมืองคนก็หับเอากรรมแห่งอินตาลงมาในละมิตรศาลาและเครื่องบวชไว้ที่ศาลานั้นตั้นเจ้าเวสสันดรก็เสด็จมาถึงงานก็หันยังปันนาศาลาจริงได้หันลายสื่ออันวิสุทธิกรรมเขียนไว้เต่านอได้ลวดยินดีว่าผู้นี้หนีมาอยู่ป่าตนตันไตอินตาก็จังหันทุกยากอันลำบากภาวนาจริงเฮวิสุกรรมาทุกแต่งยังปันนาศาลาแห่งอันงามมาติปิโคส่วนว่านางราชามาติจะลงตนดีสุภาพก็มากรมขาบบาตาแห่งพระราชาเป็นเจ้าแล้วก็เข้าสู่ศาลากับกลายเป็นบวชเป็นจิลสีตามเวสสันดรเจ้าอาดาในกาลนั้นนางมาติยอดซอยของเก่าโดยขอปอนว่าเวสสันดรราชาวาคันแด่ราชันเจ้าข้าเข้าสู่ป่าดงนาเพื่อแสวงหายังหัวมันและลูกไม้พลังเอาได้จุงหักษายังสองลูกลาตั้งกู้เจ้าอยู่ในอาสลมข้าจังโอนตนเข้าป่าไปสอดล่าแสวงหายังปลาลาลูกไม้เมื่อนั้นมหาสันเจ้าก่อนตอบนางนอนเอามาตีว่าดีเดียแล้วก็กล่าวถอยยาวไปว่าดูลาสีวันไว้น้อยมาอันว่า
สองเล่าบวชพันหวดเป็นจีอันว่าจุมอิทธิตั้งหลายหากเป็นไปควรมาส่วนนางบุญนาน้อยนาดก็โอวาทวานตีวาสาตุนดีเดียแล้วโอนางก็บ่มาเข้าสู่ศาลาเวสสันดรในมักกาละอันบ่ควรนั่นแลมันตีปิโคอันว่านางราชมตีก็มาตื่นนาแล้วโอนางนอแก้วก็นำเอาน้ำสวยนาและสีฟันไปปั่นแก่มหาสันเจ้าเต้ากาดเพียวศาลาแล้วเฮบุตตาสองอยู่ใกล้กับต้นนอไทยบุญลื่นก็เอากาดเจ้าและเสียมจอบบองคืนมาสู่ศาลาเมื่อยามตะวันตกต่ำลูกไม้พรำเต็มทงยามเจ้าก็อาบสาลุทรงเกตเก่าแห่งลูกเต้ามุนตายามนั้นกษัตริย์ลาทั้งสี่นั่งอยู่ที่ประตูศาลาก็ปากันมาเสวยยังลูกไม้และหัวมันอันแม่ได้นำมานั่นแลเมื่อนานสี่กษัตริย์ลาตนบุญอาเสวยพระลาลูกไม้อาเลโอนางนอแก้วราชมาตีก็ปาสองสี่พี่น้องเข้าสู่ห้องแห่งตนก็มีหันและนาจัดตาลงคาติยากษัตริย์เจ้าทั้งสี่ก็ปากันอยู่ที่เขาวงกลกิลีปามอินในกาลใดพอหนึ่งเดือนก็มีด้วยประการดังกล่าวมาและว่านามปเวกันเวทกันตังนิติตังกิญญาสังวันนาเศษยาห้องเหตุยังวันปเวทอาหารปานดามปานดาไปโดยกาถาวันใด40 เจนกาถาก็บังคมสมเลสเดชสาธุสาธุสาธุการทวนสี่วันนประเวท57 พระคาถาคนเกิดปีเถาะกระต่ายบัดนี้องค์แสดงพระธรรมเทศนาพระไบดิกาวรัญยูวัดสันไปเหียงเมตตาแสดงธรรมบรมวลเรียบร้อยศรัทธาสาธุชนที่ฟังคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์และเครือข่ายที่ได้รับการชมขนาดนี้และฟังจากคลื่นอินเทอร์เน็ตก็ดีทาง YouTube ก็ดีตั้งจิตตั้งใจเราจะได้นบถวายบูชากันเทศกันธรรมกันทุ่นซีโอกาสบัดนี้คนที่เกิดปีกระต่ายเกิดปีเถาะเรียนเชิญออกมาตั้งหน้าและกล่าวกับผมขอเรียนเชิญคุณแม่ทัศนันท์ศรีคำมากวินเป็นประธานพร้อมด้วยคนเกิดปีเถาะหรือว่ากระต่ายขอเรียนเชิญครับด้านหน้าเลยครับผมขอเรียนเชิญคุณแม่ด้านหน้าเลยนะครับยกยืนเลยครับคุณแม่เกณฑ์เลยครับอาศรัทธาที่อยู่ทางบ้านก่อนยกเวียนเกณฑ์นะครับสังฆทานสาธุสาธุสาธุคุณแม่เชิญครับอีกรอบหนึ่งทานร่มครับทานร่มยกประเคนด้วยนะมาด้วยกันเชิญเลยครับ3 ท่านประเคนขันข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนนะครับของหอมเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสืบไปสาธุสาธุสาธุปีกไปนั่งที่เก่าก่อน
เรียนเชิญทุกท่านรับพรโอกาสวันนี้สืบไปนิมนต์ครับยะถาวาริวหาภูลาปริภูเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะธามณิโชติระโสยะธากัมมักกัมภาธนาแห่งเจ้ามุลาศรัทธาทั้งหลายมีด้วยประการชันใดดังอันก็ดีสมิจันตุก็ขอหุปานอุดมสมฤทธิจูเยี่ยงจูปการใจยะสิทธิทานังลาพังโสธีภะขยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังบุตรีจะยะสวาสตวัสสาจะอายุจะจีวสิทธิภวันตุเตสปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศจันตุมาเตภวะตันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัมปังอาปาราทังกามันทามิพันเตมยังกาตังปุญญังไสหังสามินาอนุโมทิตัมพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุศรัทธาคณะเจ้าภาพทุกท่านแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับคณะศรัทธาที่มาฟังพระธรรมเทศนาธรรมเวสสันดรชาดกเรียนเชิญขึ้นบนวิหารเลยนะครับบัดนี้ไปจะได้เงียบเข้าเอาขวัญท่านประธานในพิธีนะครับพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติจะได้นบน้อมกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระครูปราทินวาทยานสิทธิวาทีท่านนักเทศชื่อเสียงดังของประเทศไทยเอามาละขอเก้าอี้ตัวหนึ่งเพื่อท่านพระครูได้นั่งจะได้เงียบเข้าเอาขวัญเอาเก้าอี้มาตัวศรัทธาที่ฟังคลื่นอยู่ทางบ้านวันนี้ก็จะได้รับฟังพิธีกรรมแบบเมืองล้านนาของเราเพื่อเรียกขวัญเอาอย่างไรคนเรามี32ขวัญถ้าขวัญครบร่างกายจะสมบูรณ์นะครับขอเก้าอี้มาตั้งเก้าอี้1ตัวขอเก้าอี้1ตัวครับขออนุญาตขออนุญาตศรัทธาที่ฟังคลื่นก่อนนี้ไปวันนี้เราโชคดีเราได้งาน3เรื่องใน1วันนะครับเทศมหาชาติเรียกเคราะห์สืบชะตาทอดผ้ากฐินโอ้ศรัทธานั่งเด้อศรัทธานั่งเลยประทัดลูกก็นั่งที่เก่าไปเป็นหยังนั่งเอาแขกมีแหมกันเชิญครับเชิญเลยครับนั่งก่อนคนที่เป็นด้านหลังเก้าอี้ที่ไม่มีชื่อก็นั่งได้เลยเชิญเลยครับนั่งเลยเอาเก้าอี้มาตัวหนึ่งนิมนต์ท่านพระครูปราทินวาทยานสิทธิวาทีศรัทธาขึ้นมาหมดเลยนะครับที่อยู่ตังลุ่มขึ้นมาหมดเลยวันนี้เป็นพิธีใหญ่เมินจะนิมนต์ท่านพระครูปราทินบอกให้ว่ากิจภาระธุระนักแปลงวัดแปลงวาสร้างพระธาตุนักนะครับเจิญศรัทธานั่งเก้าอี้เลยเด้อหาเก้าอี้มาเติมศรัทธาที่อยู่ตั้งร่มก็ขึ้นมานิมนต์เลยครับผมเพื่อไม่มีการเสียเวลานิมนต์ครับศรัทธาที่อยู่บ้านก็ฟังไปตัวนะครับฟังไปตัวบัดนี้ได้สมัยอันเป็นมงคลจะได้ประกอบพิธีเรียกเข้าเอาขวัญขอพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมได้ตั้งใจกราบอาราธนานิมนต์พระสังฆเถระครูบาอาจารย์ขึ้นมาตั้งบนนะครับห
ห้องขวัญแล้วก็จะได้ลวดสืบชะตาวันนี้ให้เฮงเฮงเฮงนะให้รวยรวยรวยโมทนาดีใจโยมแม่ทัศนันศรีคำมากวินครอบครัววันนี้พร้อมแม่เง็กเสียนห้องเต้ ได้มาสร้างกุศลบารมีที่นี่ด้วยกันให้โมทนาด้วยกันลีโอหยางเป็นวันมังกรงันพระเสริญมีมาแม่นว่าพอลางอาจารย์ดังงานละก็มาช่วยกันลงฟ้าเตะแสงเรียบเรียงไว้ก่อนน้ำวันใดเศษสีงางุกสองในย้ำกองเข้าใส่ก่อซ้ำว่าเป็นวันดี12โลยาสีมาตั้งอยู่เลิกเป็นวันโนตามำพฤกษ์อันใหญ่กว้างบันนี้จะได้เรียกงานล32 ขวัญแม่ทัศนันสีคำมากวินและมหามุลาสถาคุณโยมเลโออย่างว่ามาอามาว่ามาเติงขวานหน้าหัวและขวานตามาเติงขวานเกษาว่ามาเติงขวานมุขทวลากูแก้มันงามฉัดแหลมเจือนเจอมาถึงควันหูแลเด่นหน้าควันตามาถึงควันหน้าผาแก้มหน่อยใจจมมาถึงควันทานนมตั้งกู32 ควันจุกเล็บเล็วมามาสถิตอยู่เตตนตัวกายามีสิริโภคาเตียงมันอายุวา
วันได้120 ปีขวบเข้าวันนั้นและนางใจยาตุภาวังใจมังกลังใจมหาลพังใจสุขาวาหังใจโสเทภาวังตุอัตถิอุณหสะวิจโยธัมโมโลเกอนุตโรสัพพะสัตตะหิตตยะตองขันหายเตวเตปริวเจราจะตันเตอะมนุสเสหิปวะเกพยเกนาเควิเสภูเตอากาละมรณีนาจสัพพสมามรณมุตโตทะเปตวากาลมาลิตังเจเลตัสเสวะอานุภาเวนะโหนตุเทโวสุขีสัทธาสุทธาสีลังสมาทยะธรรมังสุจริตังเจเลตัสเสวะอานุภาเวนะโหนตุเทโวสุขีสัทธาลิขิตังจิติตังปูชังทาลนังวัจนังคลุงปเรสังเตสนังสุตตตัสสะอายุปวัตติอายุวันโนสุขังพระลังกับในช่วงนี้ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์วัดโรงมะลีทุกรูปนะครับเมตตาขึ้นบนวิหารนะครับจะได้เข้าสู่พิธีศิษฐานอำนวยพรให้กับญาติโยมสาธุชนเจ้าภาพกฐินในวันนี้พร้อมทั้งสาธุชนที่ได้ไปร่วมรับฟังพระธรรมเทศนาตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่6 โมงเช้าเป็นต้นมาวันนี้เป็นการตั้งธรรมหลวงของวัดโรงมะลีนะครับเทศไปแล้วจำนวน4 กันเหลืออีกไม่เท่าไหร่นะครับคาดว่าประมาณสัก4 ทุ่มก็คงจะเสร็จทุกกันนะครับกราบนิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปครับที่ได้รับรัตนาไว้นะครับของวัดโรงมะลีทุกรูปนะครับเมตตาได้ประจำอาสงฆ์ในช่วงนี้นะครับจะได้เข้าสู่พิธีการตามลำดับนะครับกับในช่วงนี้เรียนเชิญนะครับสาธุชนที่จะมาร่วมในพิธีศิษฐารับฟังพระธรรมเทศนาเวสสันดรชาดกนะครับทั้ง13 กันถ้าเราฟังครบ13 กันเราก็จะรู้ประวัติความเป็นมาการทำบุญด้วยอะไรจะสำเร็จเป็นอะไรนะครับ โดยพระพุทธเจ้านั้นได้เกิดในชาติต่างๆเป็นอะไรต่างๆบ้างนะครับก่อนที่จะสำเร็จสมมาสัมพุทธเจ้าได้บำเพ็ญบุญอะไรนะครับเราก็สามารถที่จะได้บำเพ็ญตามได้นะครับครับเป็นเชิญได้ประจำที่นั่งให้เรียบร้อยนะครับเพื่อจะได้เข้าสู่พิธีการตามลำดับนะครับขณะนี้พระสงฆ์
ได้ขึ้นมาประจำอาสงฆ์แล้วนะครับครับกับเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับจากว่าเวลาจะล่วงเลยมาพอสมควรนะครับ โอกาสนี้จะได้นำทุกท่านเข้าสู่พิธีอันเป็นมหามงคลนะครับ หลังจากพระครูปราทินวาจานุสติวาทีได้ของขวัญคุณแม่และก็คณะเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เรามีขวัญที่ดีแล้วนะครับจะได้รับสิ่งดีๆเข้าสู่ตัวด้วยการสืบชะตานะครับเอาความเป็นมงคลเข้าสู่ตัวทุกท่านนะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณแม่ทัศนันนะครับศรีขมากวินนะครับได้กรุณาเกียรติเป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาครับครับเดี๋ยวคุณแม่จุดธูปเทียนบูชาพระ2 เล่มแล้วก็ทั้ง7 เล่มด้านบนด้วยเลยแม่ครับอธิษฐานจิตนะครับครับขอทุกท่านได้ประนมมือครับจากนั้นคุณแม่อธิษฐานจิตที่เทียนสุจตาครับที่สตวงกับจากนี้ไปคุณแม่จะได้เป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านนะครับกับจากนี้ขออนุญาตเชิญคุณโพชระจิวธนกิจนะครับได้ประเคนขันขอศีลครับเชิญได้ประเคนขันขอศีลนะครับเป็นเบื้องต้นก่อนไม่เป็นไรก็ขอมาทีหลังก็ได้ครับกลับเรียบร้อยแล้วกลับไปนั่งอย่างที่เราลองเดิมเลยครับกลับเพื่อจะได้นั่งอธิษฐานจิตได้สะดวกขึ้นครับจะได้จุดเทียนน้ำพุทธมนต์นะครับจุดเทียนน้ำพุทธมนต์ต่อนะครับเรียนเชิญมิสเตอร์ลีโอหยางนะครับลีโอหยางนะครับลีโอหยางได้จุดเทียนน้ำพุทธมนต์นะครับครับเสร็จแล้วยกพระเคนครับยกพระเคนครับสาธุครับจากนั้นจะกลับไปนั่งอย่างที่รับรองเดิมพระแม่ศรัทธาพนมมือขึ้นสงบนิ่งกราบพระพุทธปฏิมาประธานณบัดนี้กราบอิมินาสังกาเลนะพุทธังอภิปูชยามามอิมินาสังกาเลนะ
ธัมมังอภิปูชยามามอิมินาสังกาเลนะสังฆังอภิปูชยามามอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควันตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควันโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิบัดนี้ไปทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลนบน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเป็นมงคลชีวิตสืบไปมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาตุติยัมปิมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาตาติยัมปิมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โมสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิสุราเมรยามัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิสุราเมรยมัชฌัมปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปตาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุพ่อแม่ศรัทธาฝ่ายลงนะครับเกียรติศีรษะเลยนะครับวันนี้ไปจะได้นบน้อมกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านมนต์พิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบโภราชตาสมโพธิภาคกฐินทุกท่านอยู่ในความสงบณวันนี้ครับวิมปันติปันติภาหายาสัมปะสัมปันติสินธิยามสัมปะทุกขาวินาศายาปริตังพุทธมังการามวิปันติปันติภาหายาสัมปะสัมปันติสินธิยามสัมภะพยาวินาศายาปริตังพุทธมังการามวิปันติปันติภาหายาสัมปะสัมปันติสินธิยามสัมปะโลกาวินาศายาปริตังพุทธมังการามอนิตวานังเอตังสเมตาวะทันตาอวิจิตาจิตาปริตังพนันตุสักเขกัมเบจลุเปคิเลสิขลตเตจันตลิเกวิมาเนทิเปราเทจะคัมเบตารุวนาคหเนเกหวัตุมหิเกเตอุมมาจยันตุเทวาชราธราวิสเมยขาคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิบราวจนังสาทโวโนสุนันตุธรรมสวนาคาโลอายัมภทันตาธรรมสวนาคาโลอายัมภทันตาธรรมสวนาคาโลอายัมภทันตาต่อไปนี้พระสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาตามฉบับโบราณล้านนาสมันตังจักวาเรสุอันตรกัญชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขะโมฆะทังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังจามินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมธัมมะส
สวะอาตัสเสวะเตนินดานัมโมมหาสังฆังสัมเปเวสุนดาสิราจินดินโนนัมโมมัตตยาสารันตานันตยัสสะสาธุกังนัมโมมะกันติตัสสะตัสสะวะตุตายัสสะปินัมโมการัปเวนาเวกันฉันตุบันทวานัมโมการานุภาเวนะสุวันติสิโมการัสสะเตเชนาเวติเมโหมิเตชวารัญจโตวาโจราโตวาโนสาโตวาหามาโนสาโตวากิโตวาอุตังกาโตวาปิสาจโตวาคาโนกาโตวากันทากาโตวานากันตาโตวาชนะปะทะโรคาโตวาสันทังมาโตวาสันเดเดโตวาสัมปุริสัตโตวายเตสัมมาคาโกนาคุกุราอังหิเวชิกามานิสัพพะทิปิอัจฉตารัสสะสุการะมหิสายาการะกาสาดิหินานาภยโตวานานาอุปาโตวานานาอุปาโตวาโตวารักขังขันหันโตรานิทานาโตปัฏฐายาตาตาตัสสะสัพพะรามิโยทัสสะอุปปารามิโยทัสสะปารามัทธาปารามิโยปัญจมหาปริจาเขติโสจาริยาปัญจิมาภเวทันตันติงชาติงวาวิเนกามานังปทานาจะดิยังโพธิปันรังเกมาราวิชัยยังสัพพัญญุตายานาปฏิเวตังนาวารุกุตตระธัมเมติสัพเพปิเมอัคาคุณเนอาวาชิตวาเวสาริยติสุภการันตาเรสุติยามาริตังปาริตังการุณโตอายาสมาอนันตเตโรวิยะดุลยาจิตังอุปาทาเปตวาโกติสัตตาสหัสเสสุจักรวาเลสุเยวัตายาสานัมปันติขันหันติยัญจเวสาลิยังปุเรโรคามานุสาตุปิฆาสัมพุตันติวิธัมปยังขิปามันตาราธาเปสิปาริกันตามบานามาเหตัสนัสสะจโรกัสสะวุติปวัตตุสัมปัตตาสัสสานัมปิจาโลกันจเทวาลกันตุสัมปัตตาสัตติโหนตุสุขีสัพเพปาริวาเรหิอัตตโนอัตติกาสุมานาโหนตุสหัสสะเปหิยติปิเวตัญจะสัมปะโลกัสสะมิงมานาสัมภวันเยปฏิมานาโหนตังอาโตจเตริยัญจาสัมปะตังอเวรังอสัมปันตันติตัญจารันนิสิโนวาสยโนวายาวตัสสะเวกาตเมโตเอตังสติงอดิตยาบรมมาเมตังเวหารังอิตามโหติตินจานุปกัมมาสิรวาสัมปันโนกาเมสุเวนายาเขตังนาหิจตุปัปปัสสยังติติการณิยังเมตตาสุตตาเสวันนาจะภาลานังปันติตานันจะเสวันนาปุชาญาณังเอตัมบังการมุตตัมมังรูปาเดสาวาโสจะปุมเป็นจังกันตาปุญญาตาอัตตาปะเนเตจาเอตัมบังการมุตตัมมังสัจจัญจาสิปัญจวินนโยจะสุสิกิโตสุขาสิตาเจ้าเยาวาจาเอตัมบังการมุตตัมมัง
ดิโตปะตานังปุตตาธารัสสะสังฆโหอนะตุราชกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตัมมังตานัญจธรรมาจาริยัญจายตากานัญจสังฆโหอนะวัชันนิกัมมานิเอตัมมังคารมุตตัมมังอารันติวิรติปาปามัจจปานาจสัญญโมอัปปมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคารมุตตัมมังจานิวันโตจะสันตุทีจังกตัญญูตากะเลนะธัมมัสวันนังเอตัมมังคารมุตตัมมังสุวาจาสัตตาสัมปันนานัญจทันสันนังธรรมชากัญชาเอตัมมังคารมุตตัมมังกัปปัมมาจาริยัญจาริยสัจจานาทันสันนังนิมพันนาสัจจิกิริยัญจาเอตัมมังสาโรกาดัมเมหิจิตังยัสสนากัมปันติอสุกังเวราชังเอมังเอตัมมังคารมุตตัมมังสันนิกัตตวนาสัมปันธรรมาปราเชตาสัมปันตาโสติงขันจันติตันติสังมังการามุตตามันติมหาการาสุตังอัปปมาโนปุตโตอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนนาวันตานิสิลิงสัมปานิอาเฮเวชิกาสันตาบันเดอุนนอนนัมเบสรัมบุโมจิกากาตาเมรังคาตาเมติกามันตุบุตานิสุหังนัมโมมังกังวันโตนัมโมสันตันตังสัมมาสัมพุทธันนาปิติปิโสบังกังวันระหังสัมมาพุทโธวิจารณะสัมปันโนสุขโตโลกเวนโทอนุตตโรปุเรสานัมมาสารทิสัทธาเทวาพุนโธมังกังวัติสวากาโตมังกังวัตานัมโมสันติเดโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอมปัญจตังเวทินตัมโพวินโยหิเตสุปาติปันโนมังกังวะโตสาวกสังโฆปันโนมังกังวะโตสาวกสังโฆทิตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาภุการะเอสาวะคะวะโตสังโฆหุนายโยปะหุนายโยดังกินายโยอัญชริการานิโยอนุตตรังโลกัสสันติปะหุงสังอัสสัมมาปินนิมเมนตันสาวุนตันตังลิเมการังวุติตาโพรัสสเสนามารังมาเวเดนาจินนวามุนินโดดันเตสัสสาวะตุเตชะยามังการังนิลิงกาจะมาราติเลกามาปิโยชินตาสัพพะรติงโกรัมปันนารังวังกัมมังกัมมันดันตัญญังกังกันเดสุตันทาเวเดนาจินนวามุนินโดดันเดรัสสามชยามังการานินารากิริงกาจาวารังอันเดมันตาโบตังดาวังอินยังกัมมัสันเนวาสุนารุนันตังเบนตัมโบเสกังเวนดินนาจินนวาสัสสะภวันโตเตชยามังการานิอุงกินตังกังกังเรหันดาสุดารุนันตังนาวันเดโยจันนาบาดังโกริมาลาวันตังอิเตมันโดจินนวามุนินโดดันเดรัสสาวันโตเตชะยามังการานิกันตัวนากันดาโมดารังอิวังอัมบินิยาจายาดุทาจันจันตังจันนากายมาเชสันเตนะโสมาเวดินนาจินนวามุนินโดดันเดรัสสาชยามังการานิสัจจังเวหายามัตติสัจจวะดาเตตุงวะดาบิโรบินัมมันดังอติอันดาบุตังปัญญาบันดิบัญจาริโตจินนวากัสสะโมวะโตเตชยามังหะรังนิ
นันดาบูชากังเวมบุญดังมาเห็นเด้งบุญเตนะเดระบุญยังเห็นนาดัมมาบัญญันเดินทุมาเดสาวิดินนาจินดาวงเทสาสามวันตุเตจยังมังการณีติติปุญจเกณาสุนดันดาดังบรมมังวิสุนเดจุนเดมินดิมบังกาบินดันดังเดนาเวดินาจินนาวะโมนินโดดันเดสาสาวันตุเตจยังมังการณีวิบุญดาจยามังการาอันตะกะตะโยวันจันโนดินนาดินเนสารเตมาตันเตกาเวเวทานิจุกันดาวานิติกามายานาโรสะปัญโยมหาการุณิโกนาโตหิตายาสัมปะปานินามมีสัมปะปันโตสัมโพธิมุนดัมมังเอตินาสัญจวันเจนะหุตุเตจยามังการัญจยันโตโพธิยามุเลสังเกยานังนันติวันตันโตวิจโยวิจยาสุจยมังกะเรอัมปาราจินตัมปันลังกิสีเสมันดังเวโปกะเลอภิเสเกอังกัมปันโตปัมโมดันเดสุนักตังโสมังการังโสวัมปะตังโสเดตังโสกันโตโสโมหโตตังโสยินตังโสมาดังกินังกายกัมมังวาจากัมมังปะดังกินังปะดังกินังมโนกัมมังปะเดเดเดมาดังกินาปะดังกินาเนกันตัวนาลามันดันเดบันทัพเนยังกินชีวิตตังอิทังวาหูลังวาเปสุวายังรันตันนังปันนิตังสัมมังอติตันทากตินาอิตัมปิรันตันนังปันนิตังนาสันจินาสุวันติหนโตรังคังอัมมาตังปานิตังยามุนิสัมมาหิโตนาเทนาดัมเมนะสัมมาเดกินเจนดัมเปรันตานังปานิตังเอเตนะสันเจนะสุวันติโหนโตตาเสโทบาริวันนายิงสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาโหสัมมาดินาเตนะสังโฆอินดัมเปรันตานังปานิตังเอเตนะสันเจนะสุวันติโหนโตราตสัทธังปัสสัทธาจัตตาเลเหตานิโยกานิโหนติเตนายาสุขตัสสะสาวกาเหเตสุทินนานิมหาปาลานิอิตัมปิรันตานังปานิตังเอเตนะสันเจนะโหตุหิโนปายโยตามานาสานัมเมนานิกามิโนโคตัมมาสาสนัมเมเตปันติปันตาอามาตังวิไขหาดิ่งติงโกจามันนาอินดัมปิรันตานังปานิตังเอเตนะนาสุวันเดหนโตรานังนาวังนาติสัมภวังวิรันตาจินตายาติเกวิชาเวโรนิสันธานิพันติทินรายาทายัมปันติโปยเทรันตานังปานิตังเอเตนะสันเจนะสุวันติโหนโตวุจังโคจติสังฆโตธัมมานังจายโยตถาวิริยัมปิติโพจังคาจังกาจาตาถาปันเดสัมมาดุเวโพจังคาสันเตเตสัพพะทัสสินามุนินามาตังกาตังภวิเอาลิกันทัสสังวัตันติอาวิญญาญานิพพานายาสัมโพธิญาเอเตนะสัญจวัจเจนะโหตุเตจยามังการะลัญจตุนิมิตตังอวะมังการัญจโยจามานาโพสากุลาสาสะโนบัมบังกะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนโตยันตุนิมิตตังอวะมัง
งการัญจโยจัมมานาปุสัปุนาสสะโตปัมปังกาโหตุสุปินังอกันตังหัมมาโนภาเวนาวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวัมบังการัญจโยมานาปุสัโกนาสสะโตปัมปังกาโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนาวินาสเมนตุนันติเมสารนังอัญญังสารนังวารังเอเดนะสันดาวันเจนะโหตุเตจยมังกัลังนัตติเมสารนังอัญญังธัมโมเมนังวารังเอเตนะสัญจาวะเจนะโหตุเตจยมังกัลังนัตติเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวารังเอเตนะเจนะโหตุเตจยมังการังยังกินเจรันตานังโลเกวิจติโทรัตานังพุทธสัมมังนาติตัสสะมาโสทิมาวันตุเตยังกินเจรันตานังโลเกวิจติรัตานังคัสสะมังนาติตัสสะมาโสทิมาวันตุเตยังกินเจรันตานังโลเกวิจติรัตานังคัสสะมังนาติตัสสะมาโสทิมาวันตุเตอติปุณหัสสะวิจโยธัมโมโลเกตุตาโลสัมภาสัตตาหิตันตายะตังวังกันหันหิเทวันเตวาริวันเชราชันดันเตอัมมันโนเสหิปวังเกปยาเกนาเกเวเสปุเตหากาลมารันเนนาจาสัมมัสสะมามารณะมุโตทัพเปตวาการามาริตังทัสเสวานอุมบังเวนะโหนตุเทโวสุกิสัตตาสุขีสีตังสัมมาทายะธัมมังสุจาริตังจาริตัสเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสัทธาลิขิตังจิตติตังปูชังภาระนังวัจจันนังกาลุงภาเลสังสุทธาตัสสายุปวัจติจัญญาสันนากันตาบุญดาเจตัวมาลังสวาหันนังจันโดสันจังมาดาราสังเยมปิงวิงสุนาราสัมภานังกาลตายุพุทธาตาวิสันตินายะกะสังเหวันติหิตามันตาเกเตมุนิสันลาสีเสบันเดนเดนโตไมหังพุทโธธัมโมนาเวโรจันเดสังโฆบันเดนเดนโตไมหังอุเลสัมภาคุณนากาโลหัตเยเมอนุโรโดสาเรมุนโตยันตักโกนันโยบินติมังกัสสามิงลันโนจาวามะเกตักินเนสังวันเนไมหังอาสุงันนันดาราหุรากันสัมปุจัมมหานโมมัสสุวามาสุตะเกสันเตสามิงโยวะปะปังกาโรเนสินโนสิริสัมปันโนสงเปโตมุนิปุงกังโวโอเดโรมาเอสิจินดาวันดังกุโสไมหังวันดันเนเนจัมปะเดนตาเสกุณาการโรปุญญังกุลิมันโลจังอุมบังลินันดาสิวันลิอิมเมปัญจาราติติราตามะมาสิสาสิติมหาเทวะจินโนราสาสารันตาศีลาเตชินนาอังกามังเกสุสันเดนตารันตันดังปุระโตอาสีเมนตาสุนตากังดังจังกังปัญจันโตอาสีปุริมารากังพันธังโอราบาริตันจานตันนาติญญาสุนตากังอังกาเสชะทันดังอาสีสันติตาชินนันดังวาราสังโยเตนัมมาบังกัลลังกันเทวัสสะตุเมสังกิเจนะสัมมาสัมบุญดัมมัญญาเรวันตาปิตาดิจาจาตาบังเอราจันโดบันดาวาเสสาวินนายังยันตัวนาติจัจาจินนาปัญญารามันจัมเหวิหารันตังมหิตาเลมังสามเบติมังหาปุริสาสัมภายจิวัมเมกันโตรังโคทานุภาเวนะจินตุปัตตะโวธัมมานุภาเวนะจินตาเรสังโฆสังฆากันตารายโยจารามิธัมมานุภาวะบาลิโตเตชยาปัญญาราปัญญาราสักขันธาตาอัต
ติอิมัสสมิงกาเยเกสาโลมานังกาดันดาตันโจมังสังนาหารุอันติมิชังวังกังหัตยังโยโลมาตังปิหาตังปัปภาสังอันตังอันตะนังอุตตะคุณสังปิตังสุหังบุญเดินโลหินตังเสนโทเมนโตอันโสวัสสะเขโลสิงคาเนกาลาสิงกามุตตังมัทธะเกอติงสาการะยังอัตตะภาวะหันเนจังทุกขังอนัตตาสุจิตสุขังอิมังกัมมัฏฐานังปุณณัปติอาจิรังวันตายังกายโยวันดาวิงอันเดเสจันติชุดโหเวตาวิญญาโนนิรันทังวะการิงการังปันตังเวตาตุอาโปเตโชตาตุวายโยนาตุรูปังขันโทเวตันนักขันโทสัญญาขันโทสังขารักขันโทวิญญาณักจักขันธาจัตตามังหิทธาสังขารานิจจทุกขาอนัตตาวิปาริณามธรรมานิจจวัตตสังขาราธรรมิโนปัจเจนกว่านิโรธชันติติสังวงปัสสมโมสุโขนามรูปังอนิจจังกายเทนะนิจจังวัตตะนามารูปังทุกขังกายเตนะสุขังวัตตะนิพพานังนามารูปังอนัตตาสาระกัตเทนะสารังวัตตะนิพพานังนามารูปังอนิจจังนามาทุกขังนามารูปังอนัตตานิจจังวัตตะสุขังวัตตะนิพพานังสารังวัตตะนิพพานังปารมังสุขังอินตาจาตาเทวจาตาพรหมาจาตามหาพรหมาจาตาอิสิจาตามหาอิสิจาตามุนีจาตามหามุนีจาตาปุริสาจาตามหาปุริสาจาตาจักวัติจาตามหาจักวัติจาตาพุทธจาตาปัญเจกพุทธจาตาอรหันตาจาตาสัพพสิทธิวิชาธาระนังจาตาสัพพโลกาญาณังจาตาสัพพะโลกาติปติญาณังจาตาเอเตนะสัจจวัชเชนะตุยหังโสวัติโหนตุตุยหังสวะหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะยะทิทังหุโรสวะขายานักขัตตยักขะภูตานังปะปะกะหานิวารณาปริตัสสะเวนะหันตเตสังวงปันธเวนะขัตตยักขะตานังปะปะกะหานิวารณาปริตัสสะนุภาเวนะหันตวะปัตตเวนะขัตตยักขะภูตานังปะกะหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวันสังอุปัฏฐเวพุทโธมังกัลลสัมพุทโธพุทโธทิปาตุธัมโมพุทธมังกัลลมังกัมมาสัพพะทุกขะกัมบุญจเลธัมโมมังกัลลสัมพุทโธโลทุทัสโสอนุทาภะมังกัลลมังกัมมาสัพพะปะบุญจเลสัมโพมังกัลลสัมพุทโธรัตกินายโยอนุตตโรสังฆมังกัลลมังกัมมาสัพพะโลกาปะบุญจเลตุกัปปัตตานิดุขาพยาปัตตาจนิพยาโสกัมปัตตาจนิโสกามุนโตสัมเพปิปานิโนเอตวัตตาจามิหิสัมปันตังปุญญาสัมปันตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปันสัมปันติสิทธิยาทันนังตะตันตุสัตตายาสีรังรักันตุสัพพทาวนาปิรตาวนโตขันจันโตเทวตาสตาสุโขปุตตานังอุปาโตสุขาสัทธรรมเทศนาสาสามัคคีสามัคขานังตะโปสุโขคัตติโยเชโทชันเดตัสสมิงเยโกตาปติโนเวชาจารณะสัมปันโนเสติวัตปฏิหติโจรติมาภาติสันทิมาสันนัทโทคัตติโยตัปติชะมโนอัตตสัพพะมโหรันตังพุทโธตัปติเตชะสาอโรกยาปะระมาราภาสันตุถีปะระมาทานัง
สัสสะปรมายาตินิพพานังปรมังสุขังสาธุกับบัดนี้ประสงค์ทั้งนั้นเมตตาได้เจริญพุทธวงศ์สุจตาให้กับญาติโยมสาธุชนจบลงพิธีเรียบร้อยนะครับจากนี้อาจารย์เจนชัยกับรัตนวนานนท์จะได้สุมาประทานแบบเป้าโบราณล้านนาครับพ่อแม่ศรัทธาพนมมือขึ้นก่อนถวายโคกินโกตาสุมาโกตาแห่น้อยหนึ่งแล้วกล่าวคำถวายนะครับอาหังวันตามิสัมปังวันทุตานังสัมปังโตสังกัมมันธรรมเมพันเตสาธุสาธุโอกาสัมข้าแด่สัมภายเยืองเครื่องความต่างตั้งลายหลากพร้อมทุกภาคนานามอัญชนะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีดิทีอันละวิเศษเหตุว่าเป็นวันที่19พฤศจิกายนปีพุทธศักราชจะ2564จุจรลอดมาถึงบัดนี้ไม่มีคุณแม่ทัศนันสีคำมากาวินพร้อมด้วยลูกเต่าหลานเลนยานตีพี่น้องสัมภวงศาและผู้ค้าตั้งหลายบ้านไตบ้านเหนือบ้านตกและหนออกแน่สันธาคนงามวัดโลกโมลีตาตีนีจูผู้จูคนบัดนี้ได้นบได้น้อมนำมายังเครื่องครัวกินควรตาลและไทยทูไทยตามไทยตาลตั้งหลายมวลฝูงดียกย่อมาทาปานาตั้งไว้บนวิหารหลวงโฮงอุโบสถอารามวันโลกโมลีตัดดินียามเมื่อแต่งห้างดาตาลคืดว่าลำสร้างของตาลได้ขามได้กายได้กล่าวกรรมบ่อสุภาพผู้ค้าตั้งหลายก็กลัวเป็นบาปเป็นกรรมบัดนี้ได้นบน้อมนำมายังตุปามบูพาลานจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมด้วยน้ำสุกันโทต่างกาน้ำเข้ามินสมปอยน้ำอมน้ำหอมตั้งหลายมูลฝูงนี้ยกย่อมาท่าปานาตั้งไว้เพื่อขอสุมาสัมปาปริวารลายเยืองอันเป็นเครื่องของตาลขอเครื่องวิเศษนาตาลเจ้าโพธิ์เธอหายกายเป็นอาโหสิกรรมอย่าหือเป็นนิวรธรรมกรรมอันเก่นกาอันจาบดบังหนต่างไปสู่จันฟ้าและพานิพพานแก่ผู้ค้าตั้งหลายจูผู้จูคนโคมจูใหญ่น้อยใจหญิงนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีกายญาตัวเลวัจีตัวเลมโนตัวเลสันจินจาอาสันจินจาอาติตันโตสังอนาคันตาโตนะสังสัมปังโตสังกามันตุโนลำดับนี้ไปทุกท่านตั้งนะโม3จบกล่าวคำถวายครัวกินครัวตาลจตุปัจจัยไทยธรรมไทยทานทั้งหลายมวลพวกนี้นะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าพร้อมกันไปเลยนะครับอิมานิมายังพันเตหาตานิสัปปาริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปปาริวารานิปฏิคันหาตุอามหากังทีฆะละตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดสิ้นกาลนานเทอญสาธุ
กับทางนี้จะได้น้อมประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ครับเบื้องต้นจะได้บูชากรรมพุทธที่ต้องมาบูชานะครับเรียนเชิญคุณพชระจิวธนกิจครับได้น้อมบูชากรรมพุทธเป็นเบื้องต้นก่อนครับครับจะได้เรียนเชิญ9ท่านนะครับในน้อมประเคนแด่พระสงฆ์นะครับที่เมตตาได้เจริญพุทธมนต์ศึกษานะครับรูปที่1ครับเรียนเชิญแม่นายทัศนันท์ศรีขมากวินครับเรียนเชิญคุณแม่ครับรูปที่2เรียนเชิญมิสเตอร์ลีโอหยางครับมิสเตอร์ลีโอหยางรูปที่2ครับรูปที่3เรียนเชิญคุณพันนิพารักคิดครับคุณพันนิพารักคิดกับรูปที่4เรียนเชิญเจ้าของภัตตาคารตูลูกครับภัตตาคารตูลูกครับคุณแม่เมื่อกี้เห็นมาแล้วนะครับครับรูปที่4ครับภัตตาคารตูลูกครับรูปที่5เรียนเชิญคุณธนวัฒน์จงก้าวหน้าคุณธนวัฒน์จงก้าวหน้าครับถวายรูปที่5ครับรูปที่6เรียนเชิญคุณอิสริยาครับรูปที่7เรียนเชิญคุณวิลาวันวิทิตปริวัติครับรูปที่8คุณณัฐพลชัยวันเสถียรรูปที่9คุณนาตยาสมบูรณ์ชัยครับเรียนเชิญครับรวม9รูปด้วยกันนะครับที่เมตตาวันนี้ครับมานอนถวายแล้วเรียนเชิญกลับที่นั่งรับรองเดิมนะครับเพื่อความสะดวกครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้แทน1ท่านนะครับเชิญครับได้น้อมประเคนครับแล้วหลังจากที่ประสงค์ลงไปฉันประทานเพลเราก็ได้รับประทานอาหารกลางวันนะครับให้เสร็จสิ้นนะครับเพื่อที่จะได้ร่วมกันทอดกฐินในเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเราก็จะได้ร่วมกันน้อมถวายกฐินนะครับท่านที่ไม่มีภารกิจใดรีบเดินทางกลับขออย่าเรียนเชิญได้ร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันนะครับหลังจากทอดกฐินแล้วก็จะฟังเทศต่ออีกนะครับจนถึง 4 ทุ่มคืนนี้นะครับเราก็ร่วมกันลอยกระทงในเวลาเที่ยงคืนกับบัดนี้พร้อมนะครับขออนุญาตทุกท่านนะครับตั้งใจกรวดน้ำนะครับและรับพรจากพระสงฆ์ครับตั้งใจมีน้ำกรวดน้ำตั้งใจทิศสมบูรณ์ไปถึงญาติทั้งหลายบรรพบุรุษทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายยะถาวะริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาวิวัชชันตุสัมภโรโควินาศตุมาเตภวันตุอันตรายโยสุขิเตกายุโกภวะภิวาทนังเสเรสเนจาวุตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวันติอายุวันโนสุขังอาลังวันตังโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพะทุกขโรกายเวราโสกาสันตุจุปันนวาเนนันตรายาปิวินาศตุจเตสัสสะชโยสิติตันนังรามังสุเทภากยังสุขาวรังเสริอายุจวันโนจะโภกังวันเดยยสวัสสตวัสสะจายุวัจชีวสิ
ตุสัพพมังคลังรังกันตุสัมปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตตาสุติมวันตุเตมวัตุสัพพมังคลังรังกันตุสัมปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตตาสุติมวันตุเตมวัตุสัพพมังคลังรังกันตุสัมปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตตาสุติมวันตุเตสาธุสาธุสาธุทุกท่านพนมมือกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับกราบหนึ่งกราบสองกราบสามนะครับพิธีเจริญพุทธมนต์สืบโหราชตาวรมนต์เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะได้ต่อเทศมหาชาติต่อเลยนะครับ11 นาฬิกาตามกำหนดการชูชกนะครับกราบนิมนต์พระอธิการรัตติพงศ์มหาคัมภีรวังโสวัดบ้านมอนเดินทางมาแล้วก้าวกระผมขอกราบรัตนานิมนต์นะครับขึ้นบนวิหารตอนนี้11 นาฬิกาก็นิมนต์ถวายพระทหารเพลนะครับแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาอาจารย์นิมนต์เลยนะครับฉันพระทหารเพลศรัทธากินข้าวน้ำข้าวตอนได้สำหรับศรัทธาที่ฟังธรรมไปเรื่อยๆเลยนะครับเราจะไม่หยุดนะครับวันนี้มีเจ้าภาพหลายคณะร่วมกันชูชกนะครับชูชกคนที่เกิดปีมะโรงงูใหญ่งูใหญ่ๆเพราะว่าปีแห่งโชคลาภชูชกเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีมะโรงเจอเด้อขึ้นบนวิหารหลวงศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านเปิดขึ้น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ฟังก็เรียนเชิญนะครับฟังธรรมได้ชูโชคเป็นลำดับไปกราบนิมนต์วันที่22จะมีพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับในช่วงเย็นนะอาจารย์เนาะ3-4 โมงเย็นเรียนเชิญนะครับท่านใดเรียนเชิญนะมีพิธีมหาพุทธาภิเษกพระนาคปรกพระประจำวันเสาร์ในวัดโลกโมลี22คนเกิดปีมะโรงเข้ามารอสกรรมเชิญเลยเดี๋ยวรอสกรรมจะได้จุดเทียนเจ้าหน้าที่เตรียมเทียนด้วยบูชาเทียนส่องธรรมนิมนต์เลยนะครับพระคุณเจ้าพระสงฆ์สามเณรวัดโลกโมลีและพระสงฆ์สามเณรที่เดินทางเข้าวัดโลกโมลีขอนิมนต์ฉันพระทหารเพลครับอาหารจากภัตตาคารโตลู่11:30 ครูชกต่อเลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่แป๊บหนึ่งให้จัดเตรียมสถานที่นะครับเดี๋ยวก่อนไม่ทันเดี๋ยวรอก่อนชูชกนะครับเดี๋ยวรอพระคุณเจ้ามาเดี๋ยวจะได้เริ่มอันนี้ก็ได้หรือยังศรัทธาที่เกิดปีมะโรงงูใหญ่ปีนี้เขาว่าปีมะโรงงูใหญ่2564ต้นปีจะมีเคราะห์บ้างอันนี้จะปลายปีละเคราะห์จะหายไปเพราะฉะนั้นจะได้สะดอกเคราะห์นะครับขั้นใดจะบูชากันทำเอาสตางค์ปัจจัยมาใส่ในพานได้เลยนะครับใส่ในพานนี้บูชากันเทศกันทำเจิญครับผมร่วมด้วยช่วยกันศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านเจิญครับเอาใส่นี้ก็ได้ใส่นี้ก็ได้ใส่นี้คนเกิดปีมะโรงตั้งใจนบน้อมอุ่นแห่งพระแก้วทั้ง3ประการสำหรับเที่ยงครึ่งจะถ้าพร้อมก็จะแห่ผ้ากฐินวันนี้ 3-4 งานโจนกันเจอนะครับครูบาเจ้าจากวัดบ้านมอนถ้ามาแล้วก็ขอกราบไหว้สานิมนต์แม่กินข้าวได้เลยแม่กินข้าวเลยครับศรัทธาที่ฟังธรรมก็เชิญขึ้นบนวิหาร
ชูโชคเป็นลำดับสืบไปพระคุณเจ้ามาหรือยังครับถ้ามาแล้วก้าวกับผมขอกราบราธนานิมนต์ขึ้นบนวิหารได้เลยครับคนไหนเกิดปีมะโรงคนใดเกิดปีมะโรงขึ้นมานั่งต่างหน้าเพโคดขึ้นมาคนไหนเกิดปีมะโรงขึ้นมานั่งต่างหน้าเจอเลยนะครับคนเกิดปีมะโรงงูใหญ่ขึ้นมาเลยครับจะได้บูชากันปีมะโรงชูโชคสำหรับพ่อแม่ศรัทธาที่ฟังคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์อยู่ที่บ้านตั้งใจนะครับนบน้อมคุณแห่งพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณแห่งเทพเทวารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมือโลกธาตุจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดก็ขออาราธนานบอัญเชิญมาเป็นเก้ามาเป็นประธานมณฑลพิธีกรรมครับ12 นาฬิกาครึ่งถ้าพร้อมก็จะได้แห่ต้นผ้ากฐินได้บริวารขอกราบเรียนเชิญนะครับพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านเชิญเลยนะครับขอกราบราธนานิมนต์พระอธิการรัตติพงศ์มหาคัมภวีระวังโสพานิพันธ์ยืนอยู่นี่ครับผมบูชากันปีมะโรงศรัทธาที่อยู่ในวัดโรงโมลีก็เรียนเชิญนะครับขึ้นมาสืบโหราชตาประจำปีเกิดนะครับตะกี้มีการเจริญพระพุทธมนต์สืบโหราชตาสมโภชผ้ากฐินตัวสืบชะตาเพื่อกับเจ้าภาพโดยมีมหาเศรษฐีใหญ่มาร่วมถวายจตุปัจจัยร่วมในงานกฐินตั้งเป็นเก้าเป็นประธานนะครับตอนนี้ก็เจริญพระพุทธมนต์เรียบร้อยไปยกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นกราบไหว้สารนิมนต์พระคุณเจ้านะครับพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาแล้วในภาคเวลา 11 นาฬิกาชูโชคเป็นการมากันยายีกันดึงการคนเกิดปีมะโรงเพราะฉะนั้นศรัทธาสาธุชนนะครับที่อยู่ต่างบ้านฟังขึ้น 104.50 เมกะเฮิรตซ์เราลำดับลำดามาตั้งแต่ภาคเจ้าแต่ละกันนะครับแต่ละกันชูโชคกล่าวถึงเท่าฉลาดตาชูโชคได้เล่ร่อนขอทานแล้วนำเงินไปฝากไว้กับเพื่อนแต่เพื่อนก็นำเงินไปใช้จนหมดเมื่อชูโชคไปทวงจึงบ่มีฮื้อนะครับจึงยกนางอมิตตาธิดาสาฮื้อแตนนางปฏิบัติต่อสามีดีจนเป็นเหตุฮื้อพรามมณีเพื่อนบ้านพากันอิจฉาด่าว่าตบตีเลยไปยอมทำงานนอกบ้านและแนะนำฮื้อตาเท่าชูโชคไปทูลขอ2 กุมารมาเป็นทาสข้ารับใช้นะครับเพราะฉะนั้นอานิสงส์ในการบูชาอานิสงส์ผู้ใดได้บูชาทำชูโชคจะได้บังเกิดในตระกูลกษัตริย์ประกอบไปด้วยสมบัติอันงดงามมากกว่าชนทั้งหลายจะเจรจาปาใส่ก็ไพเราะสนอโสดแม้จะได้สามีภรรยาและบุตรธิดาก็ล้วนแต่มีรูปทรงงดงามสอนว่าง่ายอันนี้เป็นอานิสงส์เพราะฉะนั้นศรัทธาที่เกิดปีมะโรงก็นบเรียนเจิญขึ้นบนวิหารได้ตอนนี้เวลาก็ 11 นาฬิกา 20 นาทีหรือว่า20 นาทีพ่อแม่ศรัทธาที่ฟังอยู่บ้านหลายท่านก็มีเจตนาตั้งใจร่วมทำบุญทำกุศลอยู่กรุงเทพหลายท่านหลายคนนะครับก็ฝากจตุปัจจัยโอนปัจจุปัจจัยมาร่วมทำบุญทำกุศลนะครับคนงามๆจังฟ้อนหลายท่านก็ฝากจตุปัจจัยมาร่วมทำบุญสืบโหราชตาตามปีนักษัตริย์ราศีตั้งแต่ชวดฉลูคานท้อมะโรงคือปีนี้ชูโชคเราก็มีการแสดงพระธรรมเทศนาตั้งแต่ภาคเจ้าเวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นลำดับลำดามาบัดนี้ไปก็ขอบอกกล่าวประชาสัมพันธ์กระจายเสียงการแสดงพระธรรมเทศนามีถึงหมด13กันตั้งแต่กันแรกทศพรมี19พระคาถาคนเกิดปีชวดหรือว่าปีหนูพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุสีจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เวลา 7 นาฬิกาถึง 8 โมงหิมพานต์134พระคาถาคนเกิดปีฉลูปีวัวพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุลำปางหลวงลำปางเมืองลำปางจังหวัดนครจังหวัดลำปางเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 โมงทานอาการ209พระคาถาคนเกิดปีเสือหรือว่าปีขานพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุเจ้าแฮจังหวัดแพร่
วันประเวทเวลา9 โมงถึง 10 โมง 57 พระคาถาคนเกิดปีเถาะกระต่าย พระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุแจ้แห้งจังหวัดน่านหลังจากนั้นวันนี้มีพิธีสื่อโหราจตานะครับเสร็จสิ้นไปก่อน 11:10 นาทีก็คงจะเริ่มในเวลา 11:30 นาทีถึงเวลาประมาณเที่ยงเศษชูโชค79 พระคาถาคนเกิดปีมะโรงงูใหญ่พระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ 12:00 เศษถึง 13:00 จุลปน35 พระคาถาคนเกิดปีมะเสงงูเล็กพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุพุทธคยาประเทศอินเดียหลังจากนั้นเวลาประมาณ 13:00 ถึง 14:00 โดยประมาณก็จะมีพิธีทอดผ้ากฐินในอารามวัดโลกบุรีเชียงใหม่แห่งนี้ 14:00 ถึง 15:00 มหาปน80 พระคาถาคนเกิดปีมะเมียม้าพระธาตุประจำปีเกิดพระธาตุเฉวดากองประเทศพม่าเมียนมา 15:00 ถึง 16:00 กุมารบัน101 พระคาถาคนเกิดปีมะแม่แปะพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุพระบรมธาตุดอยสุเทพหลังจากนั้น 16:00 ถึง 17:00 มัดสี790 พระคาถาคนเกิดปีลิงปีวอกนะครับพระธาตุประจำปีเกิดพระธาตุนครพนมจังหวัดนครพนม 17:00 ถึง 18:00 สักบัน43 พระคาถาลักกาไก่ประจำปีปีเกิดพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุหาริพุนชัยจังหวัดลำพูนลำดับนั้น 18:00 ถึง 19:00 มหาราช69 พระคาถาคนเกิดปีจอหมาพระธาตุประจำปีเกิดคือพระเกศแก้วจุฬามณี 19:00 ถึง 20:00 ชักกษัตริย์36 พระคาถาคนเกิดปีกุลหมูหรือปีกุลช้างกุลชรพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุดอยตุงจังหวัดเชียงราย 20:00 ถึง 21:00 นครกาญจน์48 พระคาถารวมชะตาปีเกิดนะครับทุกชาราศีปีเกิดนะครับเป็นนครกาญจน์ก็คงเวลาประมาณ 20:00 3:00 โดยประมาณหลังจากนั้นวันนี้เป็นวันยี่เปงขึ้น15 ค่ำเดือน 12 เดือนยี่เหนือนะครับจะมีการแสดงธรรมว่านิสงส์ทางประทีปรวมเป็นพุทธบูชาถวายแก่พระเกศแก้วจุฬามณีในอารามวัดโลกบุรีก็ขอนอบน้อมเรียนเชิญประชาสัมพันธ์คณะศรัทธาศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับแล้วก็ขอนอบน้อมกราบอาราธนาไหว้สาครูบาอาจารย์ตามกำหนดการที่ได้แจ้งไว้แล้ว11:30 จะได้เริ่มเทศชูชกคนเกิดปีมะโรงงูใหญ่พระอธิการรัตติพงศ์มหาคัมภีระวังโสวัดบ้านมอนนะครับจะได้เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาก็ขอนอบน้อมเรียนเชิญนะครับศรัทธาทุกท่านเชิญนะครับตอนนี้ก็มีการถ่ายทอดขึ้นพระพุทธศาสนา 104.50 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ศรัทธาที่ฟังอยู่ต่างบ้านอยู่กรุงเทพอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างประเทศท่านที่รับชมฟังการกระจายเสียงณวันนี้ก็ขอนอบน้อมเรียนเชิญประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับการเทศรวมที่ทางวัดโลกบุรีเตรียมไว้บนวิหารก็ตั้งอยู่ข้างกำแพงวัดมีการบูชาชะตาราศีเกิดทุกราศีเลยนะครับตั้งแต่ต้นชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะเววอกลากาจอกุลตั้งแต่ต้นมาจนถึงนครกาญจน์คือรวมชะตาปีเกิดยึดตั้งไว้แล้วศรัทธาที่เข้าในวัดโลกบุรีกินข้าวน้ำข้าวตอนเรียบร้อยตอนนี้ทางเจ้าภาพวันนี้การทอดผ้ากฐิน 2564 เจ้าหน้าที่คณะกรรมการแขกผู้มีเกียรติก็ตั้งโรงอาหารโรงทานไว้นะครับอยู่พระคุณเจ้าก่อนนิมนต์ฉันที่ศาลาหอฉันแขกผู้มีเกียรติก่อนนิมนต์ก็เรียนเชิญนะครับไปรับประทานอาหารกลางวันได้ที่ศาลาปฏิบัติธรรมสำหรับโรงทานก็ยังอยู่ในบริเวณลานพระธาตุเจ้าเจดีย์สำหรับพ่อแม่ศรัทธาที่อยู่บ้านฟังคลื่น 104.50 ก็ดีนะครับคลื่นพระพุทธศาสนาหลายๆคลื่นวันนี้เกาะเกี่ยวกันหลายคลื่นนะครับหลายคลื่นเลยก็ขอนอบเรียน
ดีครับสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะเช้าวันศุกร์ที่19พฤศจิกายนพุทธศักราช2564ค่ะ6 รายการครับตื่นมาพบกับเรื่องเล่าเช้านี้เหมือนเช่นเคยนะครับ